มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้กุ๊กไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์เรื่องหยาดฝนแห่งรักเรื่องนี้นะจะไม่ดูไม่ได้เลยนะทุกคนเพราะว่าพระเอกก็คือพี่ใต้เกาเจิงผู้ชายที่ขยันโชว์ซิกแพคที่สุดใน3โลกไม่ดูได้ยังไงเปิดเรื่องมาที่บ่อนมวยพระเอกหรือเหอหวี่เฉินที่ได้ใต้เกาเจิงมาเล่นเนี่ยแหละเป็นนักมวยฝีมือดีมากแต่6ปีก่อนถูกตัดสินว่าใช้สารกระตุ้นและล้มมวยจนโดนแบนก็เลยหาเลี้ยงชีพด้วยการชกมวยใต้ดินพระเอกโคเทซัดคู่แข่งไปอย่างโหดแล้วกล้ามก็เป็นมัดอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาๆหุ่นแซ่บมากสมชื่อพี่เขาค่ะนางเอกหรือปู่เหยียนเดินมาปลายตาดูแล้วก็บอกว่าจะเอาคนนี้แหละพระเอกชกชนะแล้วแต่เจ้าของบ่อนบอกว่าให้ขึ้นไปรับเงินกับนายทุนด้วยตัวเองข้างบนพระเอกเดินขึ้นมาทวงเงินแต่พอนางเอกหันมาพระเอกก็แทบสำลักน้ำนางเอกก็คือตาโตน่ารักนางเอกเนี่ยได้เฉินฟางถงมาเล่นนะ2คนนี้เล่นมินิด้วยกันหลายเรื่องแล้วกลับมาเจอกันอีกแล้วพระเอกจำได้ว่านางเอกกับตัวเองเคยมีค่ำคืนสุดร้อนแรงในรถด้วยกันฉากเลิฟซีนนี่คือทั้งละมุนทั้งเขินนางเอกยื่นมือส่งให้บอกว่าไม่เจอกันนานยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งแต่พระเอกไม่อยากมองหน้าบอกว่าทำไมฟาดตัวเองแล้วเทไป6ปีเพิ่งจะกลับมาชดเชยให้งั้นหรอนางเอกจ้องตาบอกว่าใช่พระเอกก็เลยเดินเข้าหารุกจนนางเอกถอยไปนั่งส่วนพระเอกจับคางนางเอกถามว่าเห็นตัวเองเป็นยังไงวิตายถูกนางเอกฟันเราทิ้งคาแซบไปอีกนางเอกโชว์บัตรเครดิตใส่หน้าแล้วบอกว่านี่คือสินสอด10 ล้านให้มาเป็นสามีทางธุรกิจนางจะขอซื้อเวลา3 เดือนพระเอกหัวเราะทิ้งบัตรใส่หน้านางเอกบอกว่าบัญชีเก่ายังไม่ชดใช้คิดว่ามีเงินก็ทำอะไรก็ได้หรอแล้วก็เดินหนีนางเอกลุกมาตะโกนถามว่าไม่อยากรักษาแม่แล้วหรือไงจนพระเอกชะงักหันกลับมาถามว่าสืบเรื่องตัวเองมาหรองั้นมวยวันนี้ก็คงเป็นกับดักสินะนางเอกทำใจกล้ายื่นบัตรใส่หน้าอีกแต่พระเอกปัดโคมไฟใส่บอกว่าตัวเองเป็นคนสกปรกแล้วผลักนางเอกลงทำท่าเหมือนจะเข้ามาจูบบอกว่าจะจัดการนางเอกเดี๋ยวนี้นางเอกที่ตอนแรกยังกลัวกลับฮึบหันหน้ามาบอกว่าได้ถือว่าพระเอกตกลงแล้วนะนางจะเริ่มประเมินฝีมือพระเอกตั้งแต่ครั้งนี้เลยจนพระเอกชะงักแล้วบอกว่านางเอกนี่มันเกินเยียวยาก่อนจะลุกขึ้นมาบอกว่าไม่สนใจธุรกิจค้าประเวณีนี้หรอกไปหาคนอื่นเหอะตอนลุกมายังถูกโคมไฟแกว่งมาฟาดใส่หน้าเบาๆไปทีหนึ่งโอ้ยกำลังตั้งใจดันขำซะงั้นพอพระเอกจะไปนางเอกก็รีบบอกว่าถ้าเป็นคู่นอนคือการดูถูกงั้นเปลี่ยนเป็นสัญญาแต่งงานก็ได้พระเอกก็ด่าว่าไปเช็คสมองซื้อยากินช่อง2เถอะแม่คุณแล้วจากไปส่วนนางเอกก็มั่นใจว่าคนไร้ศีลธรรมอย่างพระเอกนางต้องใช้เงินซื้อได้แน่วันต่อมาพระเอกอาศัยอยู่ที่เรือประมงกลับมาก็อาบน้ำโกนหนวดคิดถึงนางเอกไปก็ด่าไปใครจะไปคิดว่านางเอกบุกมาหาถึงที่ยังไม่ทันพูดก็มีเด็กน้องฝาแฝดชายหญิง2 คนวิ่งลงรถตามนางเอกมาบอกว่ากลัวแม่ถูกคนเลวทำร้ายโอ้ยน่ารักไม่ไหวพระเอกหันไปขู่เด็กแล้วถามชิวๆว่าอย่าบอกนะว่า6 ปีก่อนที่มีอะไรกันนางเอกคลอดเด็ก2 คนนี้นางเอกอึ้งไปแป๊บแล้วก็บอกถ้าอยากเป็นพ่อก็เซ็นสัญญาสิรับรองได้เป็นเลยทันทีพระเอกก็จิกว่าอ๋อสงสัยจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่หาคนรับช่วงต่อจ่าย10 ล้านหาพ่อจนพระเอกมีค่าปานนั้นเลยแหมปากแซบเหลือเกินนางเอกยังยิ้มบอกว่าเซ็นสัญญาเสร็จ3 เดือนนี้แค่มีทายาทก็งานจบแยกย้ายพระเอกแค่นหัวเราะเดินมาถามว่ามีลูกตั้ง2 คนแล้วยังจะอยากมีอีกรวยแล้วเลยแบบอยากมีลูกสะสมสแตมป์หรือไงจนนางเอกด่าว่าพูดอะไรระวังด้วยที่นี่ยังมีเด็กอยู่พูดมาว่าจะทำหรือไม่ทำพระเอกกระซิบข้างหูว่าไม่นางเอกก็เลยถามว่าหรือว่าอยากตายที่บ่อนมวยใต้ดินพระเอกโมโหเดินมาอุ้มนางเอกตัวลอยไปยัดใส่รถบอกว่าไม่อยากเจอหน้านางอีกนางเอกก็ถามย้ำว่าจะขายไม่ขายแต่พระเอกเดินไปแล้วเด็กน้อยวิ่งมาปลอบแม่กันใหญ่แล้วก็เอาเครื่องบินกระดาษพับเล่นมาให้ปรากฏว่าบนกระดาษคือประกาศหาคู่ของพระเอกนางเอกอ่านแล้วก็บ่นว่าอ่ะอยากมีแฟนจะตายเมียกับลูกมาเสิร์ฟถึงที่ก็ยังไม่เอาแล้วนางเอกก็มั่นว่าจะต้องเป็นแฟนพระเอกให้ได้โอ้ยทั้งขำทั้งฮาทั้งแซ่บ นางเอกเอาโทรโข่งไปประกาศบอกชาวบ้านว่านางนี่แหละจ้าแฟนที่มาจากประกาศหาคู่จนพระเอกที่กำลังทำแผลโมโหรีบไปแย่งโทรโข่งมาสะใภ้สาวไม่เชื่อเพราะพระเอกมีเพื่อนเล่นวัยเด็กชื่อเวิร์ลลี่แล้วจะหาคู่ไปทำไมเวิร์ลลี่สาวน้อยโผล่มาถามทันทีว่าไม่จริงใช่ไหมท่าทางชอบพระเอกเหมือนกันนางเอกเลยยิ้มให้บอกสวัสดีคู่แข่งพวกชาวบ้านโวยไล่นางเอกที่เป็นแม่ไม้ลูกติดกันใหญ่พระเอกด่าออกโทรโข่งให้หยุดจนเด็กๆตกใจ
แล้วพระเอกก็บอกนางเอกว่าจะแต่งงานแน่แต่ไม่ใช่กับนางจะ10 ล้าน100 ล้านก็ไม่ยอมเป็นพ่อราคาถูกให้เด็ก2 คนนี้หรอกเลยเจอนางเอกตบหน้าหันบอกว่าลูกนางมีชื่อด้วยท่าทางโกรธมากนางเอกบึ่งรถออกมาน้ำตาไหลคิดถึงที่หมอพูดว่าเด็กเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะเรื้อรังบอกให้นางเอกคุยกับสามีเรื่องมีลูกอีกคนดูเพราะการเตรียมพร้อมปลูกถ่ายไขกระดูกต้องใช้เวลาได้รับเลือดจากสายสะดือคือดีที่สุดและนางเอกต้องรีบตัดสินใจไม่งั้นจะพลาดช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการรักษาเสียงลูกชายเห็นแม่ร้องไห้ก็ปลอบว่าอย่าเสียใจเลยนะพวกเราจะปกป้องแม่เองโหยน่ารักมากเลยอะลูกแต่แป๊บเดียวเสียงก็เลือดออกจมูกจนร้องโวยวายมีเซิงลูกสาวนั่งข้างๆนางเอกพาลูกมาโรงพยาบาลและส่งตัวอย่างเลือดก็เห็นพระเอกเดินเข้าหาแม่ที่กำลังป่วยที่จริงแล้วแม่เป็นห่วงอยากให้พระเอกมีคนดูแลนางเอกเลยเพิ่งรู้ว่าที่พระเอกประกาศหาคู่ก็เพื่อแม่ว่าแล้วก็ฮึบเดินยิ้มเข้าไปในห้องไปควงแขนแล้วพูดถึงคืนวันก่อนในรถด้วยกันจนพระเอกต้องรีบลากตัวออกไปส่วนแม่ก็หน้าตาดีใจใหญ่เลยที่ลูกชายมีหวังจะได้แต่งงานแล้วพระเอกลากนางเอกมาดุว่าอยากให้ลงไม้ลงมือหรือไงแต่โดนนางเอกรุกกลับว่าเงื่อนไขดีแบบนี้จะหาสาวที่ไหนมาแต่งด้วยไม่ต้องคบไม่มีบ้านไม่มีสินสอดแต่งงานทันทีไปอยู่เรือประมงเนี่ยฮะอุ้ยแต่เป็นฉันแต่งแล้วนะนางเอกบ่นว่าเป็นผู้ชายแท้ๆเรื่องมากอะไรพระเอกจะหันมาดุแต่นางเอกขยิงเอาหน้ามาใกล้จนพระเอกใจเต้นเผลอทำแอปเปิลที่ปอกให้แม่ตะกี้หลุดมืออุ้ยนางเอกบอกว่านางนี่แหละทางเลือกที่ดีที่สุดว่าแล้วก็ค้นตัวเอามือถือพระเอกมากดเบอร์นางบอกให้เวลาตัดสินใจ2 ชั่วโมงพระเอกดูทรงเสียเชิงหมดแล้วแกนางเอกกลับมาดูเสียงที่นอนโรงพยาบาลเฟยเพื่อนางเอกถามว่าพระเอกยังไม่ยอมอีกหรอหรือว่านางเอกจะบอกเรื่องเด็กๆให้พระเอกรู้ไปเลยแต่นางเอกบอกว่าพระเอกนะมีทั้งเรื่องล้มมวยทั้งเรื่องที่ทุกวันนี้เอาแต่ชกมวยใต้ดินไปวันๆนางจะไม่ให้ลูกรู้ว่าพ่อเป็นคนแบบนี้แล้วก็ฝากดูลูกก่อนจะออกไปคุยกับพระเอกเวินลี่เจอนางเอกที่โรงพยาบาลก็ตามมาด่าว่าให้เลิกตอแยกับพระเอกซะด่าว่านางเอกเป็นแม่ไม่ลูกติดแถมเด็กก็เป็นลูกไม่มีพ่อจนนางเอกโมโหง้างมือจะตบพระเอกดันเป็นคนมาห้ามไว้ยายหวนลี่เยาะเย้ยทันทีว่าเป็นไงผู้ชายก็เลือกฉันแต่พระเอกจ้องตานางเอกถามว่าเรื่องแต่งงานยังนับไหมพอนางเอกตอบว่าใช่พระเอกก็จูงมือนางเอกออกไปเลยมีคนนกค่ะยายหวนลี่กรี๊ดใส่ว่าพระเอกไม่อยากเป็นพ่อให้เด็กลูกนอกสมรส2 คนนั้นนี่คราวนี้นางเอกเดินกลับมาตบหน้าเต็มแรงบอกว่าตบนี้เพื่อสั่งสอนให้เคารพลูกนางอย่าเอาคำพูดต่ำๆมาพูดให้เด็กได้ยินเด็ดขาดแล้วเดินไปเลยโอ้โหปรบมือเลิศมากแม่พระเอกลากนางเอกขึ้นรถบิ๊กไบค์แล้วก็เร่งเครื่องจนนางเอกต้องรีบกอดเอวโอ้ยโคตรเท่พระเอกพานางเอกกลับมาที่ห้องตัวเองบนเรือแล้วถอดเสื้อจนนางเอกอึกอักบอกว่าไม่รีบแต่พระเอกเปลี่ยนใส่เสื้อขาวแล้วก็โยนเสื้ออีกตัวให้นางเอกบอกให้เปลี่ยนชุดไปสำนักงานทะเบียนราษฎร์ไปจดทะเบียนกันจนนางเอกเหวอก่อนหน้านี้เฟยก็เตือนว่าพระเอกยังกับอันธพาลถ้าแต่งแล้วไม่ยอมหย่าทำไงคิดจะใช้ชีวิตกันจริงงั้นดีนางเอกก็เลยแอมบอกพระเอกว่าแค่แต่งงานไม่ต้องจดทะเบียนก็ได้พระเอกบอกได้ไงถ้าเกิดมีลูกด้วยกันแล้วนางเอกหนีไปหรือจู่ๆยัดข้อหาค้ามนุษย์พระเอกจะไปเรียกร้องกับใครที่ไหนบอกอย่างน้อยก็ให้เอาบัตรประชาชนมาเป็นตัวประกันไม่งั้นไม่คุยนางเอกยอมแล้วบอกว่าไม่ต้องจัดงานไม่ถามทรัพย์สินอยู่กินกันแบบสามีภรรยาง่ายๆพอจบพระเอกเติมอีกข้อว่าต้องให้ความร่วมมือเรื่องแม่แล้วทั้งคู่ก็แต้มลายนิ้วมือลงในสัญญาคู่กันเสร็จแล้วพระเอกก็ทำหน้ากวนประสาทเอาบัตรประชาชนนางเอกไปรับหลังนางเอกแอบยิ้มท่าทางมีความสุขหน่อยๆแฮะแล้วทั้ง2 คนก็ไปถ่ายรูปคู่เสื้อขาวพื้นหลังแดงพระเอกหน้าตาบอกบุญไม่รับแต่นางเอกยิ้มกว้างน่ารักมากๆนางเอกซื้อบ้านที่หมู่บ้านไห่เฟิงให้พระเอกหลังนึงแล้วก็สั่งของส่งคนมาจัดแจงแบบว่ารวยแล้วก็โทรตามให้พระเอกมานี่พระเอกอุ้มเด็กๆมาถึงก็เห็นนางเอกกำลังถูกเพื่อนบ้านรุมอยู่หวนลี่ไปอยู่เพื่อนบ้านให้มาหาเรื่องนางเอกว่าเอาเงินค่ารักษาแม่มาซื้อบ้านใหม่ไม่สนใจแม่สามีที่นอนป่วยทั้งที่เนี่ยมันเงินนางเอกจ้าเธอหวนลี่เห็นพระเอกเข้าข้างนางเอกก็ทำเป็นชมว่ามีลูกทั้ง2 คนขับรถหรูซื้อบ้านใหม่ทั้งที่ไม่มีงานมีการทำจนชาวบ้านฮือฮาว่านางเอกมีเสียเลี้ยงไปอีกพระเอกรีบปรามให้ทุกคนพอแล้วบอกว่าเรา2 คนแต่งงานกันแล้วประกาศว่านางเอกคือคนในครอบครัวเจอหน้าให้พูดจากันดีๆด้วยแล้วก็ให้ทุกคนแยกย้ายนางเอกรีบบอกว่าไหนๆก็อยู่กันหมดนางเป็นสะใภ้ใหม่นางมีธุรกิจดูแลตัวเองได้ที่ซื้อบ้านใหม่ก็เพราะแม่สามีไม่สบายอยู่บนเรือมันโคลงเคลงอันตรายถ้าแม่ออกจากโรงพยาบาลกลับมาบ้านมันสะดวกกว่าจนทุกคนเงียบแล้วนางเอกก็บอกว่านางเป็นคนดีเข้ากับคนง่ายแต่ก็ไม่ใช่คิดจะมารังแกกันถ้ามีเรื่องแบบวันนี้อีกรับรองว่าทนายหมายศาลตำรวจมาครบแล้วอย่าโทษว่านางไม่เกรงใจมันต้องแบบนี้สิคะมนุษย์ป้าข้างบ้านจะได้ไม่กล้าแหย่มพระเอกเข้าบ้านมาทำแผลที่แขนให้นาง
อกแล้วบอกขอบคุณเรื่องบ้านนางเอกเสียงอ่อนพูดว่านางก็พูดไปงั้นที่จริงซื้อบ้านเพื่อลูกพระเอกปรามว่าอย่าไปห้าวกับคนอื่นอีกเลี้ยงลูกมาเอง2 คนอาจจะยังไม่เคยเจอคนร้ายกาจแต่นางเอกคิดถึงที่ตัวเองต้องถูกไล่ออกจากบ้านเพราะจะไม่ยอมทิ้งลูกแล้วพูดว่านางเคยเจอมาแล้ว6 ปีนี้นางเจอมาหมดแล้วทุกรูปแบบนางรู้ดีว่าสถานการณ์ไหนต้องทำตัวยังไงแล้วหันมาบอกว่าเราแค่มีความสัมพันธ์กันตามสัญญาไม่ต้องมาห่วงนางหรอกพระเอกเสียงว่าจริงใช่ว่าตัวเองจะว่างมาสนเรื่องนางเอกแล้วหงุดหงิดหนีไปเลยคืนนั้นพระเอกเห็นนางเอกกำลังวิ่งไล่เด็กๆอาบน้ำก็เอ็นดูว่าเด็กๆน่ารักกว่าแม่เยอะแล้วเริ่มว่าทั้ง2 คนมีวันไนท์สแตนด์เมื่อ6 ปีก่อนแล้วเด็กๆก็5 ขวบหรือว่าจะเป็นลูกตัวเองก่อนตบหน้าคิดว่าตัวเองเพ้อเจ้อใช่ค่ะลูกพ่อได้เลยค่ะแป๊บเดียวก็ได้ยินเสียงนางเอกร้องเพราะฝักบัวลื่นหลุดพระเอกโดดเข้าไปช่วยแล้วให้เด็กๆออกไปก่อนจะหาว่านางเอกตั้งใจสินะนางเอกโมโหดึงสร้อยพระเอกมาใกล้ถามว่านางตั้งใจอะไรพระเอกก็เลยบอกว่าตั้งใจให้เสื้อเปียกยั่วยวนพระเอกไงล่ะนางเอกเขินแป๊บเดียวก็ดึงพระเอกมาใกล้กว่าเดิมบอกว่าใช่พระเอกควรต้องทำงานตามสัญญาแล้วไงไม่กล้าแล้วหรอโอ้ยกรี๊ดแทนนางเอกทุกฉากพระเอกดันผลักหัวนางเอกทิ้งบอกไม่สนใจพวกตัวเปียกๆคราวหน้าแต่งตัวสวยๆจะดีกว่านะยั่วโมโหจนนางเอกปรี๊ดจนได้คืนนั้นนางเอกเช็คจากแอปว่าโอกาสท้อง 96% ก็เลยฮึบกรึบเหล้ายอมใจพระเอกที่เพิ่งอาบน้ำออกมาเห็นจากหน้าต่างก็บ่นในใจว่าเหล้าไม่ดีต่อสุขภาพพอพระเอกเข้าห้องมานางก็รุกเลยดันพระเอกติดตู้แต่ถามหน้าตาตื่นว่าวันนี้นางสวยไหมรุกแบบเก้ๆกังๆจนพระเอกขำเปลี่ยนมุมกันแล้วบอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเริ่มนางเอกคิดในใจว่าต้องกล้าเพื่อเสี่ยงแล้วก็ทำปากจู่จะเข้าไปจูบเขาพระเอกจะหนีแต่นางเอกดึงดันเข้าไปประกบปากจนพระเอกตาโตลูกสาวแบบนี้เขาไม่เรียกจูบเธอแต่พระเอกเกิดคิดย้อนอดีตถึงคืนที่เร่าร้อนเมื่อ6 ปีก่อนแล้วก็รีบดึงตัวเองออกมาบอกวันนี้ต้องไปเฝ้าแม่แล้วเพ่นไปเลยโถจะฝืนทำไมจ๊ะทิ้งนางเอกให้มองตามตาปริบวันต่อมาเฟยมาหาที่บ้านบอกไม่ต้องห่วงเรื่องบริษัทเฟยเนี่ยเป็นแม่ทุนหัวของเซิงกับเสี่ยงนางเอกแอบปรึกษาว่าพระเอกแบบว่าไม่ยอมมีอะไรด้วยหนีไปตลอดเลยเฟยก็มโนว่ามันเลยช่วงพีคไปแล้วมั้ง6 ปีก่อนกำลังฟิตตอนนี้อาจจะไม่ไหวแบบเครื่องจักรไม่ได้รับการดูแลบอกให้นางเอกคิดหาวิธีอื่นดูตลกเฟยก็ไปได้เนาะทางนี้คืนนั้นพระเอกคุยโทรศัพท์กับหมอตอนกลับบ้านกลับมาเห็นนางเอกนอนหลับอยู่ที่โซฟามือกำแก้วน้ำอยู่ก็เดินเอาผ้าไปโยนคลุมหัวถามว่าจะแยกห้องนอนใช่ไหมบ้านนี่คือโฮมี่น่าอยู่สุดๆนางเอกสะดุ้งตื่นแล้วรีบยื่นแก้วน้ำในมือให้จ้องพระเอกทำท่าน่ารักพิรุธดักมากกะวางยาเขาใช่ปะพระเอกไม่เชื่อเดินไปหยิบเบียร์ในตู้มาดื่มแทนบอกจะกินอันนี้นางเอกแน่จริงก็กินน้ำในแก้วให้หมดเสร็จว่าแล้วก็ดื่มเบียร์ที่6รสคอจนนางเอกแอบมองกลืนน้ำลายไม่6มันไม่เซ็กซี่เนาะเซิงเดินมาหาแม่บอกว่าหิวน้ำจะกินจากแก้วในมือนางเอกรีบห้ามไว้บอกกินไม่ได้พระเอกรีตาบอกเห็นไหมมีคนไม่หวังดีนางเอกก็เลยรีบดื่มน้ำในแก้วจนหมดแทบสำลักแล้วจูงมือเซิงไปรินน้ำแก้วใหม่ให้เอาดื่มเองหมดแล้วยังไงต่อละทีนี้พระเอกกำลังอาบน้ำจู่ๆนางเอกก็บุกมาบ่นว่าร้อนมากร้อนพระเอกหนีไม่ทันนางเอกบุกมากอดถึงตัวจนพระเอกต้องเอาฝักบัวยัดใส่มือแล้วบ่นว่าใส่ยาไปเยอะเลยหรอก่อนจะอุ้มนางเอกมาทิ้งไว้นอกบ้านบอกตักลงไปซะแป๊บเดียวพระเอกก็ได้ยินเสียงตุ้มหันมานางเอกหายไปแล้วเพราะร่วงลงไปในบ่อบัวกำไรคนดูมากได้เห็นพระเอกนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเนี่ยพระเอกเดินมาดึงนางเอกขึ้นมาบ่นเป็นหมีกินผึ้งนางเอกก็ด่าใหญ่ว่าเอานางมาโยนลงน้ำเป็นสุภาพบุรุษตรงไหนหยุมหัวกันไปกรุบใหญ่เสร็จแล้วพระเอกก็ยังต้องอุ้มนางเอกขึ้นมาอยู่ดีตอนเช้าพระเอกเอายามาให้เพราะนางเอกเป็นไข้แล้วนางเอกกินยาจากมือพระเอกก็ใจเต้นอีกแต่ก็รีบออกไปส่งพวกเด็กๆที่ชักช้ากินข้าวเช้าจนพระเอกดุเซิงกับเสียงบ่นว่าแม่ไม่เคยว่าเลยจนพระเอกจูงมือบ่นกลับบ้างว่าอะไรก็แม่แล้วพ่อไม่สอนหรือไงเด็กๆน่าเศร้าพูดเสียงเล็กเสียงน้อยว่าไม่เคยเจอพ่อปู่ย่าไม่มีคุณยายตายแล้วคุณตาก็ไม่ชอบพวกเราพระเอกเพิ่งเข้าใจว่านางเอกต้องอดทนเลี้ยงลูกมาคนเดียวตามลำพังถึงได้ลำบากมากเข้าถึงยากแบบนี้พระเอกบ่นไปเรื่อยว่าถ้าต่อไปมีลูกสาวแบบนางเอกก็คงไล่ออกไปเหมือนกันคราวนี้เซิงกับเสียงสะบัดมือพระเอกทิ้งเลยบอกห้ามมาว่าแม่พวกเราถูกไล่ออกมาเพราะปกป้องพวกเราหรอกจนพระเอกก้มลงบอกว่าหมายถึงจะไม่ไล่เด็กๆไปไหนเพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วตอนนั้นเองก็มีอันธพาล2 คนเห็นพระเอกแล้วโทรหาพี่เหยให้ช่วยอะไรหน่อย
นางเอกตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์เสียงโทรมาโวยวายบอกให้ช่วยเด็กถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่1 ล้านนางเอกตื่นเต็มตาแต่ก็มีสติบอกว่าต้องให้ได้คุยกับลูกก่อนจนมันก็ฉลาดบอกให้เอาเงินมาแลกเท่านั้นนางเอกโซเซจะแจ้งตำรวจพวกมันก็ส่งข้อความมาขู่นางเอกเปลี่ยนไปโทรหาพระเอกแต่วลลี่ที่เห็นสายเข้าตัดสายทิ้งแล้วปิดเครื่องคือพระเอกมาเยี่ยมแม่แล้วชีมาเจอเข้าพอดีพระเอกบอกว่าต่อไปไม่ต้องมาที่นี่บ่อยๆพยายามบอกว่าตัวเองไม่มีใจให้จนวลลี่งอนเดินหนีไปพอนางเดินออกมาหูจืดก็โทรมาถามว่าอยู่กับพระเอกไหมเพราะเห็นพวกอันธพาลกำลังรอนางเอกอยู่วลลี่เกือบเดินกลับไปหาแต่แล้วก็ชะงักคิดว่านางเอกตายไปได้ก็ดีทำเป็นพูดว่าจะช่วยติดต่อแล้วก็เดินหนีไปเลยนางเอกโทรหาพระเอกไม่ติดฝ่ายพระเอกอยู่ๆก็เป็นห่วงนางเอกขึ้นมาว่าจะได้กินยาไหมพอหยิบมือถือมาดูเพิ่งเห็นว่าเครื่องปิดหูจืดโทรมาหาทันทีบอกว่าพวกโหจืดอันธพาลเล็งนางเอกเข้าแล้วนางเอกโซเซไปตามนัดแต่รถน้ำมันหมดก็ยังพยายามลงจากรถเดินไปต่อแล้วโทรหาเฟยแต่ตอนนั้นเฟยก็รับสายไม่ได้เพราะกำลังบอกรุ่นพี่หนุ่มหล่อคนหนึ่งชื่อถังเจ๋อว่าไม่รู้จริงๆว่านางเอกอยู่ไหนพอสบจังหวะรับสายนางเอกรีบเล่าว่าเด็กๆเกิดเรื่องแล้วตอนนี้ฉุกเฉินให้รีบทำตามที่บอกจนเฟยลุกไปถังเจ๋อก็ตามไปด้วยนางเอกมาถึงที่นัดเป็นโรงงานสายเคมีพวกอันธพาลบอกให้นางเอกไปเจอพี่เฮยข้างในนางเอกใจกล้าเข้าไปพร้อมกระเป๋าเงินแต่ไม่ยอมเปิดจนกว่าจะได้เจอเด็กๆก่อนมันบอกว่าเด็กๆก็ต้องอยู่บ้านสิมาถามอะไรที่นี่เรื่องผิดกฎหมายมันไม่ทำที่แท้มันเอาเสียง AI มาหลอกเงินนางเอกโอ้โหcall center มิจฉาชีพโคตรนางเอกไม่ยอมให้เงินมันก็บอกว่าเดี๋ยวพระเอกจะขึ้นชกแล้วนี่ก็เงินพนันไงนางเอกจะหนีก็ถูกพวกนั้นจับไว้โชคดีที่พระเอกตามมาช่วยทันแล้วบอกพี่เฮยว่าถ้าอยากให้ชกก็บอกกันดีๆจะเรียกเมียตัวเองมาทำไมแล้วจะพานางเอกกลับพี่เฮยไม่ยอมง่ายๆบอกให้พระเอกขึ้นไปชกให้แพ้ซะกูน่าให้โหจืดที่เคยแพ้พระเอกพอพระเอกไม่ยอมมันก็ขุดเรื่องที่พระเอกล้มมวยนัดชิงแชมป์โลกเมื่อ6 ปีก่อนจนโดนแบนแล้วต้องมาชกมวยใต้ดินขึ้นมาพระเอกยืนยันว่าไม่ได้ล้มมวยแน่ๆมันก็ด่าว่าอย่ามาเสแสร้งแต่นางเอกจับมือพระเอกพูดเสียงดังว่าพระเอกพูดแล้วไงว่าไม่ได้ทำที่พวกแกทำอยู่แค่อยากได้เงินแล้วก็คิดสั่งสอนพระเอกไม่งั้นก็คงไม่หลอกนางมาถึงนี่โอ้โหแทงใจดำแล้วนางเอกก็วางเงินเดิมพันแทงว่าพระเอกจะชนะถ้าเป็นตามนั้นเงินนี้จะเข้ากระเป๋าพวกมันอย่างถูกต้องพี่เฮยยอมเอาด้วยทันทีส่วนนางเอกหันไปบอกพระเอกว่าชนะก็เอาหน้ากลับบ้านแพ้ก็ได้เงินไปแค่นั้นโหจืดคิดว่ามันสู้พระเอกไม่ได้แน่ๆพี่เฮยก็เลยสั่งเพิ่มกฎพิเศษขึ้นมาว่าแล้วพระเอกกับโหจืดก็ถอดเสื้อใส่กันยับพระเอกเหนือกว่าเห็นโหจืดมันเลยแอบใช้สนับมือไอเลวไอขี้โกงนางเอกโวยเลยแต่พวกพี่เฮยเยาะเย้ยว่านี่ไงกฎพิเศษมันถนัดล้มมวยอยู่แล้วมันจะจัดการพระเอกให้เกือบตายแล้วให้โหจืดแกล้งแพ้คราวนี้ทั้งสะใจทั้งได้เงินนางเอกหันไปตบหน้ามันแล้วตะโกนเชียร์ให้พระเอกลุกมาสู้พระเอกฮึบจนลุกขึ้นมาได้โอ้โหโคตรอึดมีคนโยนโซ่เหล็กให้มันที่เลือดขึ้นหน้าพี่เฮยหันไปกอดลวนลามนางเอกพระเอกก็เลยตีโหจืดแล้วหันไปช่วยนางเอกพาวิ่งหนีไปทั้งสองคนรู้ว่าไปพร้อมกันไม่รอดแน่พระเอกจะล่อคนอื่นให้นางเอกรีบหนีไปซะบอกว่าตัวเองไม่ตายหรอกนางเอกก็รู้ดีว่าอยู่ต่อก็มีแต่เป็นภาระสุดท้ายก็วิ่งหนีออกมาโทรหาเฟยที่เรียกการ์ดบริษัทมาหมดคนที่มาคนแรกคือวลลี่ที่มากับพวกหนุ่มๆในหมู่บ้านเฟยตามมาพร้อมกับพวกการ์ดนางเอกรีบให้ทุกคนเข้าไปทางพระเอกส่วนตัวเองโทรหาคุณครูเช็คพวกเด็กๆตอนที่กำลังจะไปนางเอกก็เจอเข้ากับถังเจอที่ตามเฟยมาถังเจอพูดเสียงอบอุ่นเลยว่า5 ปีแล้วตัวเองกลับมาแล้วนะเอามันยังไงกันล่ะคะเนี่ยพระเอกรอดมาได้นึกว่านางเอกเดินมาก็ถามว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้างพอเห็นว่าเป็นวลลี่ก็ปัดมือทิ้งทันทีจนชีกรี๊ดว่าสู้นางเอกที่ทิ้งพระเอกไปไม่ได้ตรงไหนฝ่ายถังเจอที่อุ้มเด็กๆมาส่งพอได้ยินนางเอกคุยกับเฟยแล้วพูดถึงพระเอกก็ถามว่าใครนางเอกก็บอกว่าชาวประมงที่ตอนนี้เป็นสามีถังเจอเห็นบันก็อึ้งถามว่าอยู่กันที่นี่หรอพอดีพระเอกเดินออกมาพร้อมกับวลลี่ที่ตามมาวอลแวร์นางเอกหันไปเห็นว่ามีรอยลิปสติกที่ไหล่พระเอกก็ชะงักอันนี้คือชีวลลี่นางมาโดนเฉยๆส่วนนางเอกก็ขอโทษเลยที่ขัดจังหวะวลลี่ด่าที่นางเอกกลับมาช้าแต่โดนพระเอกดุว่าอย่ามายุ่งเรื่องในบ้านถังเจอหันมาพูดว่าขอโทษที่เลิกกันจนทำให้นางเอกต้องมาแต่งกับคนแบบนี้รู้งี้จะไม่ยอมให้นางเอกต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แน่พระเอกหึงไปแย่งเสียงมาอุ้มเองบอกนางเอกว่าทำไมตัวเองเป็นสามีนี่ก็ลูกจะอุ้มแล้วผิดตรงไหนถังเจอก็ด่าว่าเป็นสามีแล้วนอกใจเนี่ยนะ
พระเอกด่ากลับว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นเซิงห่าวแล้วจนถังเจออุ้มแล้วหันมาถามว่านางเอกเจอเรื่องแบบนี้ยังทนได้อีกหรอความภาคภูมิใจไปไหนหมดแล้วเลือกพ่อแบบนี้ให้เด็กเคยคิดบ้างไหมแต่เซิงกลับร้องหาพระเอกเรียกว่าพ่อบอกให้อุ้มด้วยแล้วยังชมใหญ่ว่าสู้กับคนเลวเก่งพระเอกยิ้มอ่อนโยนบอกให้เวลานางเอก30 วินาทีจัดการแล้วก็อุ้มเด็กๆ2 คนเข้าบ้านก่อนจะหยิบเบียร์แล้วแอบนั่งดูนางเอกจากข้างในนางเอกบอกถังเจอว่าเห็นแล้วนะว่าเด็กชอบพระเอกมากแล้ววันนี้ก็ปกป้องนางด้วยก่อนจะเข้าบ้านเลยเด็กๆวิ่งมาห้ามพระเอกดื่มเหล้าพระเอกยอมฟังเซิงจนเสียงงอนใส่พระเอกก็เลยสอนว่าเราเป็นผู้ชายต้องปกป้องผู้หญิงสิแล้วก็เล่นกันแบบอบอุ่นมากจนนางเอกเดินมาดูอมยิ้มแล้วพาเด็กๆไปนอนนางเอกนั่งลงบอกให้พระเอกส่งแขนมาจะทายาให้แต่พระเอกงอนค่ะไม่ยอมพูดด้วยหันหน้าหนีบอกว่าไปอยู่กับแฟนเก่าทำไมนางเอกก็เลยบอกว่าพระเอกก็อยู่กับวอลลี่เหมือนกันนี่นาถือว่าหายกันสิแล้วบังคับทายาใส่แผลให้พระเอกเพิ่งรู้ว่าที่จริงนางเอกตามคนไปช่วยเพราะตัวเองรีบไปดูลูกนางเอกบ่นว่าเรื่องน้ำเน่าอะไรแบบนี้นางเจอตลอดกะว่าจะได้เจอฉากนางเอกไปช่วยพระเอกซะหน่อยแต่เฟยดันไปสายกว่าวอลลี่ซะนี่พระเอกพูดไม่ออกได้แต่บอกว่านางเอกก็ฉลาดกล้าหาญเหมือนกันแล้วถามว่าเมื่อก่อนนางเอกก็เป็นแบบนี้หรอที่ทำอะไรด้วยตัวเองนางเอกบอกว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็แบบนี้แหละไม่ว่าอะไรก็ต้องพึ่งตัวเองทั้งนั้นพระเอกขยับมาใกล้ถามว่าใครเป็นพ่อเด็กแล้วทำไมต้องแยกกันจนนางเอกชะงักไม่กล้าตอบสุดท้ายพระเอกก็บอกว่าไม่อยากรู้แล้วก่อนจะบอกว่าเนี่ยแหละนางเอกทำตัวแย่นอนกับคนอื่นแล้วไม่รับผิดชอบจนนางเอกโมโหพันแผลซะแรงแล้วก็ตีพระเอกใหญ่ด่าว่าบุญคุณแค่น้ำหยดเดียวทำแผลเองไปซะพระเอกจะอาบน้ำเองนางเอกก็บุกมาบอกว่าแผลต้องประคบร้อนห้ามโดนน้ำแล้วทั้งคู่ก็แย่งฝักบัวกันจนนางเอกชนะโอ๊ยน่ารักนางเอกขอบคุณที่ช่วยไว้วันนี้แล้วพอเห็นแผลเป็นที่หลังก็ถามว่าได้มาจากไหนพระเอกคิดถึงอดีตที่เคยถูกพวกอันธพาลรุมเพราะไปตามหาคนชื่อปู้หงฮุยแต่พวกนั้นทำร้ายแล้วบอกว่าหงฟูเคยเชิญพระเอกไปชกแต่ไม่ยอมไปแล้วก็กระทืบหาว่าพระเอกเลือกทีมผิดทั้งที่หงฟูนี่แหละน่าจะรู้ดีว่าพระเอกล้มมวยไหมพระเอกหงุดหงิดจะอาบน้ำเองแล้วก็ดึงฝักบัวมาบีบให้นางเอกจนมุมถามว่าอยากอาบน้ำหรืออยากนอนด้วยกันแน่นางเอกส่วนว่าเรื่องนอนกันก็อยู่ในสัญญาที่พระเอกไม่ยอมทำตามไงถึงนางจะอยากนอนด้วยก็ยังมีคุณธรรมไม่อยากบังคับทำตอนนี้หรอกแล้วก็เดินหนีไปเลยคืนนั้นพระเอกนอนดูผ้าพันแผลแล้วก็คิดถึงที่นางเอกพูดคิดถึงโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันจนนอนไม่หลับโอ้ยมีคนหงุดหงิดว้าวุ่นแล้วนึงสรุปพระเอกนอนโซฟาแล้วก็นอนไม่หลับทั้งคืนนางเอกลุกมารินน้ำดื่มตอนเช้าพระเอกก็ลุกมาเหมือนอยากพูดอะไรด้วยแต่ไม่กล้านางเอกลงนั่งถามว่ามีอะไรไหมพระเอกก็ถามว่าเย็นนี้ว่างเปล่าแล้วนัดเจอกัน5 โมงเย็นที่เรือก่อนจะเพ่นไปนางเอกก็งงว่าทำอะไรหลับๆล่อๆเพื่อแล้วพระเอกก็ไปเอาเสื้อมาลองใส่ไปหมดโอ๊ยขยันถอดจริงๆค่ะตอนเย็นนางเอกมาตามนัดพระเอกพูดดีด้วยถามว่าทำไมต้องเป็นตัวเองทำไมในสัญญาต้องมีลูกทั้งที่แฟนเก่าก็ดูดีขนาดนั้นนางเอกไม่ยอมตอบคำถามแต่ส่วนว่าถามทำไมหรือว่าเกิดชอบนางขึ้นมาแล้วบอกว่าเราเป็นสามีภรรยากันแค่3 เดือนไม่ต้องรู้ลึกรู้จริงรู้ละเอียดก็ได้พระเอกพยายามถามว่าแล้วทำไมไม่บอกถ้างั้นพ่อเด็กคือใครบอกได้ไหมนางเอกก็เลยแกล้งมองหน้าใกล้ๆพูดว่าสนใจแบบนี้ชอบนางจริงแล้วละสิจนพระเอกหงุดหงิดบอกดูทะเลดีกว่ามีคนเขินค่ะจะโอบเอวนางเอกก็ยังไม่กล้าเลยพ่อคุณวอลลี่เห็นฉากนี้ก็หงุดหงิดแล้วไปชวนคนในหมู่บ้านแถมยังจูงเด็กๆมาหาถามว่าพระเอกจะเลี้ยงบาร์บีคิวไม่ใช่หรอแล้วทุกคนก็ปาร์ตี้กันสนุกเลยวอลลี่ทำเป็นออกหน้าว่าเป็นคนจัดการเรื่องกินข้าวให้เพราะนางก็ทำมาตลอดจนพวกหนุ่มๆแซวว่าใครเป็นพี่สะใภ้กันแน่นะที่จริงนางเอกได้ยินหมดแต่ก็ทำเป็นไม่แคร์พยายามคิดว่าไม่เป็นไรสัญญาจบปุ๊บเราก็แค่คนแปลกหน้าพระเอกนะใส่ใจมากเอาบาร์บีคิวมาให้เด็กน้อยเซิงกินแล้วก็จูบแก้มขอบคุณพระเอกโอ๊ยแบบนี้ใจพ่อละลายหมดแน่เลยลูกสาวพอยื่นให้เสียงนางเอกรีบห้ามบอกว่าแพ้จนพระเอกงงนางเอกบอกว่าของทอดของดองแพ้หมดจนพระเอกถามว่าเป็นฝาแฝดกันไม่ใช่หรือไงนางเอกบอกว่าร่างกายต่างกันพระเอกเลยพาเสี่ยงไปเล่นไฟเย็นจนเซิงตามไปเล่นด้วยนางเอกดูพระเอกเล่นกับเด็กก็ยิ้มได้แต่คิดว่าเพราะมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดก็เลยผูกพันกันง่ายใช่ไหมเฟยโทรหาได้ยินเสียงนางเอกอารมณ์ดีก็นึกว่าสำเร็จแล้วนางเอกหัวเราะบอกใช่ที่ไหนล่ะโคตรจะมีอุปสรรคพอหันมาก็เห็นเสี่ยงกำลังจะเอาบาร์บีคิวเข้าปากเลยวิ่งไปเบรกแล้วก็ว่าพระเอกเสียงดังพอกลับมาบ้านพระเอกก็บ่นว่าเยอะไปปะเนี่ยกดขี่ธรรมชาติเด็กกินแค่คำ2 คำจะเป็นอะไรไปนางเอกบอกว่าเสี่ยงแพ้แต่ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่นางเอกส่วนว่าอาการไม่ได้ออกทันทีก็มีนี่ถ้าเสี่ยงเป็นอะไรไปพระเอกรับผิดชอบไหวหรอพระเอกบอกว่าได้นางเอกก็ส่วนว่าไม่มีทาง
จนพระเอกหงุดหงิดว่านางเอกมีเงินแล้วคิดทำอะไรก็ได้หรอนางเอกก็โมโหบอกว่าเรื่องของเด็กพระเอกไม่เกี่ยวที่เรายังคุยกันอยู่ได้ก็เพราะสัญญาเท่านั้นพระเอกแค่ทำตามหน้าที่ก็พอแล้วเงินที่ให้ไปไม่ใช่ของฟรีพระเอกขึ้นเลยบอกได้แค่นอนกันก็พอใช่ไหมงั้นกลับบ้านสิปรากฏว่าพอถึงเตียงพระเอกก็นอนนิ่งบอกว่าเมื่อ6 ปีก่อนนางเอกยังเริ่มก่อนเลยทำไมทำไม่ได้นางเอกหงุดหงิดลุกไปพยายามถอดเสื้อจนพระเอกโมโหเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายรุกแต่2 คนนี้หน้าตามีแต่ความโกรธจ้องตากันแบบทำอะไรไม่ลงฉันขำไม่ไหวมันจะมีใครลงมือก่อนไหมคะสุดท้ายเซิงมาเกาะขอบประตูถามว่าทะเลาะกันหรอเสียงบอกน้องสาวว่าไม่ใช่เขากำลังจูบกันอยู่ต่างหากจนพระเอกนางเอกเด้งตัวลุกจากเตียงแทบไม่ทันแล้วนางเอกก็รีบพาลูกๆไปนอนเลยเช้าวันต่อมาพระเอกนางเอกตึงใส่กันมากค่ะบนโต๊ะกินข้าวพระเอกเห็นนางเอกกินน้อยก็ถามว่าได้เงินมาจากการอดข้าวหรือไงนางเอกก็สวนว่าไม่ต้องมายุ่งพอดีครูโทรมาบอกว่าเสียงเป็นไข้จนหมดสติต้องเรียกรถพยาบาลนางเอกลุกวิ่งไปเลยแล้วก็ลุกลี้ลุกลนขอบัตรประชาชนจากพระเอกไม่ยอมพูดว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกร้องไห้มาถึงโรงพยาบาลเฟยพยายามปลอบใจส่วนนางเอกก็โทษตัวเองที่ประมาทคิดว่าบาร์บีคิวชิ้นเดียวคงไม่เป็นไรปรากฏว่าหมอก็คือถังเจ๋อที่เพิ่งย้ายมาถังเจ๋อบอกว่าผลเลือดออกมาแล้วโชคดีที่ไม่วิกฤตมากแล้วขอคุยกับนางเอกส่วนตัวถังเจอถามนางเอกทันทีว่าโรคมะเร็งของเสี่ยงช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ต้องปลูกถ่ายไขกระดูกก็คือปีแรกที่เริ่มเป็นเรื้อรังและนี่คือสาเหตุที่นางเอกรีบแต่งกับพระเอกที่เป็นพ่อเด็กตัวจริงใช่ไหมถามว่าทำไมนางเอกไม่ยอมบอกนางเอกพูดแค่ว่าเชื่อมั่นว่าถังเจอจะรักษาลูกได้ดีที่สุดในฐานะหมอแต่นางไม่กล้ารอผู้บริจาคไขกระดูกถังเจอกอดนางเอกเลยถามว่าจะให้ทนดูนางเอกอยู่กับผู้ชายแบบนั้นได้ไงถังเจอผิดเองที่ปล่อยนางเอกไปจนต้องเจอเรื่องแบบนี้ตอนนี้พระเอกก็วิ่งมาถึงโรงพยาบาลแล้วได้ยินพอดีค่ะนางเอกพยายามผลักถังเจ๋อออกบอกไม่ต้องการพูดเรื่องอดีตอีกแล้วถังเจ๋อยอมปล่อยแล้วบอกว่าขอรับผิดชอบนางเอกกับลูกๆนางเอกบอกว่าไม่นี่คือทางเลือกของนางถังเจ๋อยังบอกว่าตัวเองเปลี่ยนไปแล้วคราวนี้จะไม่ยอมปล่อยมือง่ายๆแน่ส่วนพระเอกก็เข้าใจผิดไปอีกจังหวะนรกไงแล้วก็คิดว่าถังเจ๋อคือพ่อเด็กตัวจริงพอนางเอกหันไปก็ตกใจคิดว่าจะให้พระเอกรู้เรื่องที่เสี่ยงป่วยไม่ได้ถามว่าตามนางมาหรอพระเอกถามว่าทำไมกลัวมารบกวนหรือไงนางเอกคงไม่อยากให้มาหาเรื่องแฟนเก่าละสิท่าแล้วก็ถามว่าเด็กๆเป็นลูกถังเจ๋อใช่ไหมนางเอกไม่ตอบเพราะมัวแต่โล่งใจที่พระเอกไม่รู้เรื่องอาการป่วยของเสี่ยงแล้วบอกว่าพระเอกไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องส่วนตัวพระเอกโมโหถามว่าตัวเองก็แค่เครื่องมือใช่ไหมนางเอกตั้งใจใช้พระเอกมาทำให้ถังเจ๋อโกรธเพราะทิ้งนางเอกกับลูกไปละสินางเอกโมโหสะบัดมือพระเอกทิ้งบอกว่าอย่าทำอะไรนอกเหนือสัญญาพระเอกก็เลยอุ้มนางเอกกลับมาโยนลงโซฟาที่บ้านบอกงั้นทำตามสัญญาเลยนางเอกพยายามห้ามบอกให้พระเอกใจเย็นแต่พระเอกบังคับจูบจนนางเอกดิ้นด่าว่าพระเอกบ้าไปแล้วหรอพระเอกส่วนว่าก็ไม่บ้าเท่านางเอกที่จ่ายเงิน10 ล้านเล่นเกมตามสัญญาแค่ให้แฟนเก่าโกรธไม่ใช่หรือไงนางเอกบอกว่าสัญญาเดิมพันนี้พระเอกเซ็นเองนางจะเล่นยังไงก็เรื่องของนางพระเอกก็บอกว่าตอนนั้นเซ็นเพราะไม่รู้เรื่องบุคคลที่3ถึงจะแต่งงานกันปลอมๆก็ต้องเป็นเรื่องของคน2 คนสินางเอกทำใจเย็นบอกว่าไม่มีมือที่3อะไรทั้งนั้นปล่อยนางกลับไปโรงพยาบาลได้หรือยังพระเอกก็โมโหอีกเพราะคิดว่านางเอกจะกลับไปหาถังเจอแล้วก็บอกว่าอยากท้องใช่ไหมเดี๋ยวตัวเองทำให้ถังเจอโกรธอย่างที่ต้องการไงแล้วก็พยายามจะจูบแต่สุดท้ายก็หยุดเพราะนางเอกดิ้นจนนิ่งไปเองนางเอกเสียงนิ่งพูดว่านางไม่เคยคิดเลยว่าพระเอกจะเป็นคนแบบนี้พระเอกน้ำตาไหลพูดว่าตัวเองเป็นคนยังไงนางเอกรู้หรอในเมื่อนางเอกไม่เคยคาดหวังแล้วจะผิดหวังได้ยังไงที่จริงพระเอกรักนางเอกมาตลอด6 ปีนั่นแหละส่วนนางเอกตอบกลับเย็นชาแค่ว่าพระเอกก็พูดถูกโอ้ยสงสารพระเอกมากพอพระเอกลุกนางเอกก็วิ่งหนีไปเลยฉันเป็นพระเอกฉันก็เฟลเหมือนกันนะเหมือนถูกหลอกปั่นหัวเล่นเพราะไม่รู้อะไรสักอย่างพระเอกนั่งซึมกินเหล้าซ่อมของเล่นที่นางเอกเอามาฟาดตัวเองพังสะใภ้3เข้ามาเจอแล้วก็บ่นนางเอกยับว่านางเอกเป็นแม่ลูกติดถ้าลูกป่วยก็ไม่ว่างมาดูแลพระเอกหรอกจนพระเอกเพิ่งรู้ว่าเสี่ยงแพ้อาหารเข้าโรงพยาบาลที่นางเอกรีบไปก็เพราะลูกไม่ใช่ถังเจอพระเอกเลยรีบตามไปที่โรงพยาบาลจนเห็นเสี่ยงกำลังนั่งเล่นอยู่ข้างนอกกับพยาบาลพระเอกรีบเข้าไปเอาของเล่นให้แล้วขอโทษที่ดูแลเสี่ยงไม่ดีพอนางเอกมาพระเอกก็หลบก่อนพระเอกดูภาพพ่อแม่ลูก4 คนแล้วคิดว่าตัวเองเป็นส่วนเกินขอแค่เสี่ยงไม่เป็นไรก็พอแล้วส่วนนางเอกเห็นของเล่นก็รู้ว่าพระเอกมาแล้วก็เป็นห่วงแต่ก็คิดว่าไม่รู้จะไปตามหาพระเอกที่เป็นแค่คนเลวทำไมวันนั้นฝนตกหนักพระเอกก็เดินหน้าเศร้าตากฝนอยู่คนเดียวโถ
ปู้จิงหยางน้องชายนางเอกเข้าไปที่สโมสรหงฟูด่าว่า5 ปีก่อนนางเอกท้องไม่มีพ่อแล้วยังจะให้นางเอกกลับมาอีกหรอที่ผ่านมา6 ปีสโมสรมวยในมือปู้จิงหยางขาดทุนตลอดมันโดนด่าว่าถ้าไม่กำไรก็ออกไปปู้จิงหยางเยาะว่า6 ปีที่แล้วทำให้พระเอกออกจากวงการมวยจนสโมสรหงฟูขึ้นเป็นอันดับ1ได้ตอนนี้ก็จะทำให้พระเอกกลับมาหาเงินให้เราได้แน่แต่นางเอกจะไม่มีวันได้กลับมาแล้วมันก็กลับไปนั่งดูรูปคิดในใจว่าหลายปีแล้วตาแก่นนั่นยังคิดถึงนางเอกอยู่อีกก่อนจะแยะยิ้มหลังสืบได้ว่าพระเอกคือสามีนางเอกมันมาดักรอพระเอกชวนไปชกมวยชิงแชมป์เอารูปนางเอกมาขู่บอกให้คิดดีๆก่อนจะปฏิเสธมันให้เวลา3 วันมีเดิมพันก็คือนางเอกนั่นเองพระเอกโทรกลับไปบอกว่านางเอกไม่ใช่เมียไม่ต้องเอามาขู่ไม่มีประโยชน์มันก็หัวเราะบอกมาดูกันนะว่านางเอกจะมีค่าแค่ไหนพระเอกได้แต่คิดว่าให้นางเอกอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วพอพระเอกโทรหานางเอกก็บอกว่าไม่ต้องขอโทษแต่พระเอกบอกว่าพรุ่งนี้ให้กลับมาบ้านหน่อยแล้ววางสายไปเลยเสียงลุกจากเตียงมาบอกว่าอย่าทะเลาะกันนะนางเอกก็ยิ้มให้ลูกอย่างเอ็นดูบอกว่าไม่มีอะไรที่ทนเพื่อเสียงไม่ได้วันต่อมาพอนางเอกกลับมาบ้านพระเอกก็ไล่นางเอกกลับบอกว่าจะยกเลิกสัญญาคืนบ้านและทุกอย่างให้นางเอกไม่ยอมบอกว่ายังไม่ครบสัญญาพระเอกจะบ้าอะไรก็ได้แต่อย่าทำแบบนี้ไม่งั้นต้องจ่ายค่ายกเลิกมานะพระเอกหันมาถามว่าคืนดีกับแฟนเก่าแล้วยังจะเล่นเกมนี้ไปทำไมไปหาคนอื่นเหอะนางเอกบอกว่าใช่ถังเจิดเป็นแฟนเก่าแต่พวกเราจบกันไปนานแล้วไม่มีทางคืนดีนางเอกจะไม่ยกเลิกสัญญานี้แน่แล้วเอากระเป๋ากับของไปเก็บเหมือนเดิมพระเอกยืนยันว่าไม่เปลี่ยนใจแต่แล้วแม่พระเอกก็ถูกอาสะใภ้3พามาใส่ไฟว่านางเอกไม่ดีงั้นงุนงี้ถึงบ้านพระเอกรีบออกมาดูแต่ปรากฏว่าแม่ดีใจมากเพราะคิดว่าลูกกับนางเอกลงเอยกันเรียบร้อยพอนางเอกโผล่มาแม่ก็รีบบอกว่าจะจัดงานแต่งให้นางเอกรับสมอ้างทันทีแม่พระเอกดีใจสุดๆเพราะรอวันนี้มานานแล้วพระเอกรีบบอกว่าจะไม่จัดงานแต่งแม่ก็บอกได้ไงไม่ต้องเก็บเงินไว้รักษาแม่หรอกต้องดูแลรักษาเมียที่จะอยู่กันไปตลอดชีวิตตั้งหากพระเอกรีบพาแม่ไปนั่งแล้วก็จะลากนางเอกออกไปให้ได้นางเอกหัวเราะบอกว่าไม่แล้วโทรหาเฟยทันทีสั่งงาน3 เรื่องคือให้หาออร์แกไนเซอร์จัดงานแต่งไปรับเสียงออกจากโรงพยาบาลแล้วพาเด็กๆมางานแต่งที่จะจัดพรุ่งนี้ด้วยโอ้โหพระเอกโมโหลากนางเอกมาคุยกันทันทีถามว่าไม่ใช่คิดว่ารวยแล้วโทรกริ้งเดียวจะจัดงานแต่งได้นะทำแบบนี้กับคนที่ไม่ชอบเพื่อยั่วโมโหแฟนเก่ามันคุ้มหรอนางเอกบอกว่าไม่ต้องวุ่นวายจนพระเอกส่วนว่าที่เลิกกันก็เพราะนางเอาแต่ใจไร้เหตุผลแบบนี้ละสินางเอกตอบเลยว่าใช่นางเอกไม่ชอบปรึกษาใครตามใจใครทั้งนั้นอะไรที่นางตัดสินใจแล้วก็ทำตามนั้นซะพระเอกโกรธเหมือนกันบอกว่าถ้านางเอกไม่กลับจะจับมัดโยนขึ้นรถไปส่งนางเอกก็ท้าว่าเอาเลยเชื่อไหมล่ะว่าเดินออกไปนางจะซื้อทั้งหมู่บ้านนี้ก็ยังได้ฉันละชอบความรวยของเธอจริงๆสาวนางเอกบอกว่าถ้าไม่บรรลุเป้าหมายนางจะไม่ไปไหนทั้งนั้นพระเอกเครียดคิดถึงที่ถูกปู้จิงอย่างขู่ให้เวลา3 วันสุดท้ายพระเอกเดินมาถามว่าพูดจริงทำจริงใช่ไหมถ้าทำให้นางเอกสมหวังก็จะไปใช่หรือเปล่าแล้วกำหมัดบอกว่าก็แค่งานแต่งจะจัดก็จัดเสร็จโอ้โหสรุปวันต่อมาก็ได้แต่งงานจริงเว้ยเฮ้ยเสียงวิ่งมาเรียกแม่พระเอกว่าย่าจนคนแก่มีความสุขส่วนนางเอกใส่ชุดแดงออกมาแบบสวยมากพระเอกอึ้งแต่ในใจก็คิดว่าผลวันนี้ไปเรา2 คนก็ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วหูจื่อเอาดอกไม้มาให้พระเอกก็ไม่ยอมรับนางเอกเลยเอามาถือเองแล้วเข้าไปควงแขนพระเอกลากไปในสวนด้วยกันนางเอกหน้าตามีความสุขมากงานแต่งเนี้ยมันเล็กๆแต่เรียบง่ายและอบอุ่นพระเอกยกน้ำชาให้แม่ตามด้วยนางเอกแม่พระเอกน้ำตาคลอบอกรอวันนี้มานานแล้วก็มอบกำไรหยกที่สืบทอดกันมาแต่ละรุ่นสวมให้นางเอกบอกว่าถึงไม่มีราคาแต่มีค่าทางใจนางเอกแอบหันมาดูพระเอกเลยแต่พระเอกมีแอบยิ้มนางเอกเนี่ยน่ารักสว่างสดใสมากๆพระเอกทำหน้าไม่ถูกบูดบึ้งตลอดทางพอคนเชียร์ให้จูบก็ไม่ทำจนหวนลี่ใส่ไฟว่างานนี้นางเอกจัดเองทั้งหมดสงสัยบังคับพระเอกแต่งพระเอกก็เลยคว้านางเอกมาจูบแล้วพูดปัดว่าพอใจส่วนนางเอกก็ยิ้มกว้างมากดึงพระเอกมาจูบอีกครั้งท่ามกลางเสียงเชียร์งานนี้ถังเจ๋อเดินมาดูสายตาเจ็บปวดไปอีกคนคืนนั้นพระเอกจูบนางเอกไม่หยุดจนนางเอกพยายามห้ามว่าทำแบบนี้นางคิดว่าพระเอกเต็มใจแต่งด้วยนะแต่พระเอกก็ไม่หยุดจูบนางเอกอย่างลึกซึ้งโหยหาแล้วพากันไปถึงเตียงพระเอกหยุดถามว่าทำไมถึงอยากนอนกับตัวเองนักนางเอกบอกว่านางต้องการพระเอกแค่นั้นไม่มีเหตุผลอื่นพระเอกจะหนีนางเอกก็ดึงพระเอกลงมาเป็นฝ่ายรุกแทนบอกว่าถ้าวันนี้ไม่นอนด้วยกันพระเอกก็ห้ามไปโอ้โหนางเอกร้อนแรงเวอร์พระเอกถามว่าทำไมต้องเป็นตัวเองขอแค่นางเอกบอกอะไรตัวเองจะเชื่อถึงมันจะเป็นเรื่องโกหกก็ตามจนนางเอกบอกว่าต้องเป็นพระเอกเท่านั้นส่วนพระเอกก็พลิกกลับมาเป็นฝ่ายรุกบอกว่าเชื่อนางยอมนางเอกแล้วแต่หลังจากคืนนี้นางเอกต้องไปนางเอกยอมรับแล้วทั้งคู่ก็จูบกันอย่างโหยหาอุ่นเตียงกันไปในคืนงานแต่งงานเล็กๆวันนี้โอ้ยคนดูรอมานานเหลือเกินฉากก็คือฟินมาก
เช้ามาพระเอกตื่นก่อนแล้วก็ลูบหน้านางเอกเบาๆบอกต้องหลับถึงจะสงบแบบนี้สินะนางเอกลืมตาพระเอกก็เลยแกล้งหลับต่อนางเอกแอบดูใต้ผ้าห่มคิดว่าโอ๊ยสำเร็จแล้วใช่ไหมก่อนจะค่อยๆห่มผ้าทั้งตัวกระดึบไปหยิบเสื้อผ้าพระเอกลุกมาทำหน้าเย็นชาบอกเห็นมาหมดแล้วก่อนจะสั่งให้นางเอกคิดเรื่องยกเลิกสัญญาซะเพราะพระเอกทำตามหมดเรียบร้อยนางเอกมาเล่าให้เฟยฟังว่านอนกับพระเอกจบภารกิจไปแล้วสำหรับพระเอกก็แค่ทำตามสัญญาพระเอกแค่อยากไล่นางไปส่วนเฟยบอกว่าจบเรื่องแล้วไปทำเด็กหลอดแก้วกันแต่แล้วเฟยก็ดูออกว่านางเอกดูเศร้าเลยถามว่าไม่ใช่ว่ารักเขาไปแล้วล่ะนางเอกรีบบอกว่าไม่ใช่แล้วถามถึงเรื่องงานก่อนจะชวนกันเข้าไปประชุมที่บริษัทเพราะช่วงนี้คู่แข่งเยอะมากฝ่ายพระเอกบุกมาหาหมอถังเจอทำตัวเป็นคนไข้แต่ก็ถามเขามากมายว่ารู้จักกับนางเอกได้ยังไงเลิกกันทำไมถังเจอบอกว่าไม่คุยเรื่องส่วนตัวเวลางานแล้วก็บอกว่าพระเอกแต่งงานแล้วอย่าจู้จี้ขี้ระแวงสิพระเอกก็บอกทำไมอยากเสือกไม่ได้หรอที่ลืมนางเอกไม่ได้เพราะถูกทิ้งเพราะไปนอกใจเขามาเรื่องใดโอ้โหปักแซบถังเจอตอบนิ่งๆว่ารักแรกพ่อแม่ไม่เห็นด้วยพระเอกจ้องตาถามต่อว่าแล้วหลังจากนั้นมีใครอีกถังเจอตอบว่าไม่มีพระเอกก็เจือกต่อว่าแล้วทำไมพ่อแม่ไม่เห็นด้วยคราวนี้ถังเจอชะงักบอกเรื่องส่วนตัวไม่ยอมบอกคือพระเอกมาสืบดูว่าถังเจอเป็นยังไงนิสัยก็ดีการงานก็มั่นคงแล้วก็รักมั่นก็เลยพูดเรื่องทัศนคติแต่งงานของนางเอกขึ้นมาว่ารับได้แน่นะเช่นสมมุติว่าถ้านางเอกไม่เห็นค่าแล้วไปซื้อผู้ชายกินข้างนอกคราวนี้ถังเจอฟิลขาดลุกมาต่อยพระเอกเลยแล้วบอกว่าถ้ารังเกียจเรื่องเก่าๆของตัวเองก็หย่ากับนางเอกซะแต่อย่าดูถูกนางเอกแบบนี้พระเอกกลับพอใจค่ะคิดว่าถังเจอทำเพื่อนางเอกขนาดนี้น่าจะพึ่งพาได้แล้วก็อมยิ้มแบบกวนๆออกไปลงทุนเหลือเกินจะหาคนใหม่ให้นางเอกสินะนางเอกเดินกลับบ้านแต่ถูกคนตามมาจะลักพาตัวไปแบบร้อนมากนางเอกใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทำร้ายมันร่วงแล้ววิ่งหนีไปพระเอกขับมอเตอร์ไซค์มาเจอพอดีนางเอกก็วิ่งร้องไห้เข้ามากอดพระเอกเกือบเอื้อมมือไปกอดแล้วแต่สุดท้ายแค่สะกิดให้นางเอกปล่อยโอ้ยนี่เพิ่งจะเห็นนางเอกอ่อนแอนะเนี่ยพระเอกบอกว่าถ้ากลับดึกก็ให้บอกจะได้ไปรับนางเอกก็บอกว่าไม่ต้องพระเอกอยากรีบเลิกสัญญานี่นาเอาไว้ยกเลิกแล้วนางจะรีบไปจากนี่แหมปากหนักกันทั้งคู่นางเอกไม่ยอมขึ้นรถมอเตอร์ไซค์พระเอกแต่เดินกลับแทนแล้วปู้จริงอย่างมันก็ขับรถมาดักรอพระเอกไปส่งนางเอกเข้าบ้านล็อกประตูเรียบร้อยแล้วกลับมาเอาเรื่องกับปู้จริงอย่างท่าทางโหดมากเล่นงานลูกน้องมันสะเละแล้วกระชากปู้จริงอย่างออกมาถามว่าอยากหาเรื่องหรอพระเอกไม่ล้มมวยแล้วนางเอกก็ไม่เกี่ยวปู้จริงอย่างไม่เลิกตื้อพระเอกก็ด่าว่าใช้ผู้หญิงมาขู่แกมันหน้าตัวเมียแล้วบอกว่าไม่มีวันกลับไปชกให้มันแน่ปู้จริงอย่างพอรอดไปได้ก็หัวเราะท้าทายว่าพระเอกต้องยอมชกชัวร์ไม่งั้นก็เฝ้าลูกเมียตลอดเวลาไปเฮ้นางเอกกลับมาคิดได้ว่าพระเอกรีบรอไล่นางไปแถมยังพร้อมจ่ายค่าผิดสัญญาทั้งที่ปกติพระเอกร้อนเงินน่าจะมีเหตุผลอื่นพระเอกกลับบ้านมาก็ไล่นางเอกอีกแล้วนางเอกถามเลยว่าไอคนที่ตามมามันจะจับนางเอกไปขู่พระเอกใช่ไหมพระเอกเสียงเย็นชาบอกว่าไม่ใช่แต่นางเอกขอร้องให้บอกความจริงว่ามีเรื่องมาจนกลัวเดือดร้อนมาถึงนางจนต้องรีบร้อนยกเลิกสัญญาใช่ปะล่ะพระเอกส่วนว่าอย่าสำคัญตัวเองว่านอนกัน2 ครั้งจะทำให้พระเอกหวั่นไหวได้โอ้โหพูดจนนางเอกขึ้นบอกงั้นก็นอนเก้าอี้ไปแล้วกันคืนนี้ไม่ต้องนอนเตียงแล้วพระเอกก็บุกไปลากตัวปู้จริงอย่างแบบไม่ทันตั้งตัวบอกว่าถึงเวลากำจัดตัวอันตรายได้แล้วพระเอกกล้าวใจมากลากปู้จริงอย่างขึ้นรถแบบมัดมือไว้แล้วบังคับขับรถอย่างไวบอกว่ามาแตะต้องคนของพระเอกงั้นก็ไม่ต้องมีชีวิตเหลือไว้ใช้เงินแล้วโคตรเท่โคตรชอบปู้จริงอย่างกลัวมากบอกว่ามันเป็นทายาทหงฟูถ้ามันตายครอบครัวพระเอกเดือดร้อนแน่แต่พระเอกไม่สะทกสะท้านบอกว่ามาดูซิว่าใครจะฆ่าใครก่อนปู้จริงอย่างทนไม่ไหวเรียกพระเอกว่าพี่เขยจนพระเอกเบรกรถดังเอี๊ยดปู้จริงหยางหัวเราะเหมือนบ้าเพราะเพิ่งรู้ว่าพระเอกไม่รู้เลยว่านางเอกเป็นพี่สาวมันบอกว่านางเอกคือคุณหนูใหญ่ของตระกูลพระเอกแทบจะวืดเพราะที่พระเอกอนาคตดับแบบนี้ก็เพราะสโมสรหงฟูเป็นคนทำร้ายใส่ความเรื่องล้มมวยพระเอกเดินออกมานอกรถก็ถูกพวกลูกน้องปู้จริงหยางฟาดหัวแตกมันตะโกนบอกว่าพระเอกต้องขึ้นชกแล้วก็ต้องแพ้ให้กับพวกหงฟูพระเอกฟาดลูกน้องมันสลบไปหมดแต่ปู้จริงหยางยังตะโกนบอกว่านางเอกก็แค่ลูกนอกคอกของตระกูลแม่มันต้องไม่ปล่อยนางเอกกับเด็กๆไปแน่พระเอกโซเซกลับมาบ้านทั้งที่คืนนั้นฝนตกหนักนางเอกที่เก็บของอยู่เดินมาดูแล้วก็ตกใจที่พระเอกทั้งตัวร้อนและหัวแตกนางเอกรีบไปชงยามาให้แต่พระเอกปัดแก้วร่วงทิ้งจนแตกแล้วดึงนางเอกมากอดนางเอกด่าว่าพระเอกเลวพระเอกกระซิบก็บอกว่ารู้อยู่แล้วนี่แล้วยังจะอยู่ที่นี่ทำไมพระเอกเอาเงินค่าบ้านทั้งหมดใส่บัตรคืนให้แล้วโยนใส่หน้านางเอกบอกให้ใส่หัวไปซะจนนางเอกหน้าตึงเดินหนีไปเลยโอ้ยจังหวะนี้สงสารนางเอกสุดๆพระเอกเรียก
กหูจื่อมาหาแถมยังต้มโจ๊กให้ก่อนจะโยนบัตรที่มีเงินทั้งหมดจากการชกที่มีทิ้งไว้บอกว่าฝากแม่กับนางเอกด้วยพระเอกต้องไปชกกับเจิ้นถิงหูจื่อช็อกเพราะไอ้นี่ชกคนตายคาเวทีมาแล้ว2ตอนนี้พระเอกก็ออกจากวงการไปนานแถมยังบาดเจ็บแต่พระเอกบอกว่านี่คือหนทางเดียวที่จะปกป้องนางเอกได้ส่วนนางเอกก็เก็บของออกจากบ้านพระเอกแล้วบอกเด็กๆว่าจะกลับบ้านแล้วก่อนจะวางกำไลหยกคืนไว้ที่โต๊ะในที่สุดพระเอกก็ขึ้นชกกับเจิ้นถิงเฟยเห็นข่าวในเน็ตเรื่องที่หงฟูจัดแมตช์ชกให้พระเอกกลับมาขึ้นสังเวียนก็รีบเอามาให้นางเอกดูนางเอกอึ้งรีบฝากลูกๆแล้วออกมาหาปู้จิงหยางถามว่าเอานางไปขู่พระเอกมาละสิแล้วบอกว่ามันจะใช้วิธีสกปรกอะไรก็พุ่งมาที่นางได้พระเอกก็แค่สามีในสัญญาถึงจะฆ่าไปนางก็ไม่รู้สึกปู้จิงหยางหัวเราะใส่บอกว่าแหมคู่สามีภรรยาปลอมแต่รักกันจริงหรอซึ้งเวอร์แล้วบอกว่าพระเอกก็พูดอย่างนี้เป๊ะถึงก็ยอมตายพร้อมมันเลยด้วยพอรู้ว่านางเอกเป็นใครก็ยอมเซ็นสัญญาเสี่ยงตายขึ้นชกมวยเพื่อนางเอกหัวเราะเหมือนผู้ชนะบอกว่าอีกแป๊บพระเอกก็ต้องหมอบเหมือนหมาบนเวทีไม่ว่าจะความสัมพันธ์ตามสัญญาหรือว่ากฎหมายนางเอกก็คือจุดอ่อนของพระเอกนั่นแหละมันน่าขำจิ้งพระเอกกำลังจะตายจบเหบนเวทีแล้วส่วนหงฟูจะได้พื้นที่สื่อเต็มจนนางเอกรีบลุกไปเลยทั้งที่มวยเริ่มต่อยไปแล้วนางเอกไปเร็วตอนที่วิ่งอยู่ถังเจอก็โทรมาแจ้งว่านางเอกท้องแล้วที่จริงไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างพระเอกแล้วนะแต่นางเอกบอกว่าขอบคุณมากที่บอกแต่นางจะอยู่ข้างพระเอกต่อไปทำเอาถังเจอหน้าเครียดแล้วนางเอกก็วิ่งมาดูพระเอกที่สังเวียนพระเอกโคตรเก่งแต่ก็ถูกต่อยจนร่วงหันมาอีกทีถึงเห็นนางเอกอยู่ไม่ไกลนางเอกพยายามเอื้อมมือไปหาร้องไห้บอกให้ลุกขึ้นพระเอกคลานมาจับมือนางเอกไว้จนได้โอ๊ยกรี๊ดตัดมาอีกทีพระเอกสภาพยับเยินมีนางเอกช่วยใส่ยาทำแผลให้อย่างเบามือโอ้โหแผลเต็มตัวไปหมดเลยนางเอกถามว่า6 ปีที่แล้วพระเอกโดนใส่ร้ายใช่ไหมจนพระเอกถามว่าทำไมถึงเชื่ออย่างนั้นนางเอกบอกว่าตอนนี้สภาพไหนพระเอกยังไม่ยอมล้มมวยแล้วตอนนั้นรุ่งโรจน์มากมายจะล้มมวยไปทำไมพระเอกหันหน้าหนีบอกว่าพูดอย่างกับรู้จักตัวเองดีมากนางเอกน้ำตาไหลบอกว่าเมื่อก่อนคิดแต่ว่าพระเอกเป็นคนเลวแต่ที่จริงแล้วเพิ่งรู้ว่าเป็นคนโง่ต่างหากพอเห็นแผลเป็นที่ท้องนางเอกก็นึกถึงที่ปู้จิงหยางมันเล่าว่าพ่อพยายามหยุดพระเอกที่โกรธเรื่องล้มมวยกำลังจะมาหาเรื่องเลยจ้างคนไปรุมทำร้ายนางเอกลูบแผลแล้วก็ถามว่าตอนนั้นเจ็บมากใช่ไหมสายตาเสียใจสุดๆพระเอกจับมือแต่นางเอกสะบัดมือหนีแล้วจะลุกกลับเลยพระเอกดึงมือนางเอกไว้ถามว่ากลับมาที่นี่ทำไมเป็นห่วงตัวเองใช่หรือเปล่านางเอกหันกลับมาจะพูดด้วยแต่พระเอกสลบไปแล้วนางเอกเลยได้แต่พูดเบาๆว่ากลับมาเพราะเป็นห่วงกลัวพระเอกจะเป็นอะไรไปทำไมต้องทำเพื่อนางขนาดนี้รู้ไหมว่านางเป็นคนสกุลปูแล้วก็ค่อยๆนอนซบไหล่กอดพระเอกไว้เบาๆโอ้ยเคมีดีมากพระเอกตื่นมาตอนเช้าอยู่คนเดียวก็รีบลุกมาพอได้ยินเสียงนางเอกกรี๊ดก็วิ่งลงมาดูนางเอกน่ารักกำลังพยายามไล่จับไก่ตัวเป็นๆเพราะอยากตุ๋นซุปขาไก่บำรุงให้แต่นางไม่เคยฆ่าไก่พระเอกบ่นว่าจับไก่ก็คงไม่เคยมั้งแล้วดึงนางเอกที่ได้แผลที่มือไปล้างมือพระเอกอึกอักถามว่านางเอกอย่าไปได้ไหมนางเอกเล่นตัวบ้างพระเอกก็ดึงนางเอกมากอดบอกว่านางเอกหนีไปไหนก็จะแบกกลับมานางเอกเขินทุบอกพระเอกไปทีนึงจนพระเอกร้องแล้วนางเอกก็วิ่งกลับมาดูด้วยความเป็นห่วงพระเอกบอกว่ายังไม่บอกเลยนะว่าเมื่อคืนเป็นห่วงใช่ไหมโอ้ยหวานมากเขาเกือบได้จูบกันแล้วแต่โดนน้องไก่ส่งเสียงกระตากนางเอกก็เลยหนีไปตุ๋นไก่ต่อทั้ง2 คนนั่งกินข้าวกันแป๊บเดียวก็มีข่าวเรื่องพระเอกเป็นอดีตแชมป์จอมปลอมถูกน็อกคาเวทีพระเอกน่าเครียดแป๊บเดียวก็ชวนนางเอกกินข้าวนางเอกคิดว่าพระเอกแกล้งทำให้เป็นไรเพราะไม่อยากให้นางเป็นห่วงพอพระเอกเก็บจานไปล้างนางเอกก็โทรสั่งคนให้จัดการข่าวในเน็ตเดี๋ยวนี้พระเอกไปนั่งมือตกปลาจนฝนตกแล้วนางเอกก็โทรหาติดต่อไม่ได้นางเอกเป็นห่วงมากกลัวพระเอกคิดสั้นเลยหยิบร่มวิ่งไปตามหาพระเอกฝ่าฝนกลับมาไม่เห็นนางเอกอยู่บ้านก็โทรกลับไปแต่ติดต่อไม่ได้อีกโอ๊ยพระเอกกลัวนางเอกจะจากไปก็วิ่งออกไปตามหาท่ามกลางสายฝนนางเอกวิ่งกลับมาพอดีพระเอกวิ่งมากอดนางเอกจนร่มร่วงเลยถามว่าทำไมปิดเครื่องนางเอกบอกว่ามือถือตกน้ำนางอุตส่าห์ไปตามหาพระเอกที่ตกปลาเพราะเป็นห่วงท่าทางจะร้องไห้แล้วจนพระเอกรีบว่าตัวเองไม่โดดน้ำหรอกถ้าจะโดดต้องลากคนอื่นไปด้วยสิพระเอกกระซิบว่าไม่โดดเพราะอยากกลับมาอยู่กับนางเอกไงนางเอกเนี่ยล้มจนขาเป็นแผลพระเอกก็ให้นางเอกขี่หลังท่ามกลางสายฝนกลับบ้านโอ๊ยผู้ชายอบอุ่นฉันละแพ้พระเอกพานางเอกกลับมาใส่ยาที่เขาให้นางเอกจะเป่าผมแต่พระเอกก็อุ้มนางเอกมานั่งแล้วเป่าผมให้เองโอ๊ยหวานอีกแล้วนางเอกพูดเบาๆว่าอยากได้ยินที่พระเอกพูดวันนี้อีกครั้งพระเอกเลยกระซิบให้ฟังว่าอยากใช้ชีวิตอยู่กับนางก้มลงมาจะจูบแต่แล้วก็ฟ้าผ่าจนพระเอกตกใจคราวนี้นางเอกเลยค่อยๆเข้าไปจูบพระเอกด้วยตัวเองเพื่อให้รู้ว่าที่จริงนางเต็มใจค่ะสายตาพระเอกอ้อนมากแล้วก็จูบนางเอกอย่างรุนแรงคนดูขิดแต่ยังจูบกันไม่ทันไรฝนก็รั่วไฟดับพระเอกเลยจุดเทียน
แล้วจูงมือนางเอกเข้าไปนอนบนเตียงก็ต้องใช้ขันน้ำรองเพียบโอ้ยจะรู้อ่ะนางเอกนอนตัวสั่นเหมือนกลัวเสียงฟ้าผ่าพระเอกก็เลยคว้านางเอกมากอดนางเอกรีบบอกว่าอย่าทำเกินไปพระเอกรีบทวงว่าสัญญายังไม่จบหน่อยแล้วก็รุกจูบอีกจนนางเอกต้องรีบบอกว่านางท้องแล้วพระเอกดีใจมากใส่ตาเป็นประกายที่จะได้เป็นพ่อคนพูดว่าถ้าพ่อแม่รู้ต้องดีใจมากแน่แล้วกอดท้องนางเอกนอนท่าทางทั้งรักทั้งหวงนางเอกคิดในใจว่าถ้าพระเอกรู้ว่านางให้ลูกเกิดมาเพื่อช่วยรักษาเสียงจะเกลียดนางไหมแล้วถ้ารู้ฐานะที่แท้จริงมันจะเป็นยังไงคืนนั้นปู้จิงหยางเห็นว่าข่าวพระเอกหายไปก็รู้ว่าเป็นฝีมือนางเอกมันหัวเราะชั่วร้ายบอกได้เลยถือว่านางเอกประกาศสงครามก่อนนะวันรุ่งขึ้นถังเจ๋อโทรหาบอกว่าให้มาเจอกันหน่อยคิดในใจว่าถ้านางเอกเลือกแบบนี้ก็อย่ามาโทษกันก่อนจะขยำผลตรวจคันที่บอกว่านางเอกไม่ได้ท้องโยนทิ้งแล้วคนที่มาเก็บได้ก็เป็นเหวินลี่ไปอีกหมอคะไร้จรรยาบรรณเกินไปแล้วพ่อปู้จิงหยางเรียกมันมาด่าที่ใช้วิธีโหดร้ายเกินไปกับพระเอกมันก็ปรี๊ดบอกทำอะไรก็ไม่ดีสู้พี่ไม่ได้แล้วมันออกมาก็โกรธว่าพ่อยังคิดถึงนางเอกที่ออกไปจากสกุลแล้วอยู่อีกก่อนจะโทรหาสั่งลูกน้องให้เอาข่าวเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไปโยงกับนางเอกให้เป็นเรื่องใหญ่ซะพระเอกนางเอกกำลังหวานเดินกลับบ้านด้วยกันจู่ๆก็มีนักข่าวบุกมารุมถามว่านางเอกเป็นคนสั่งให้พระเอกในฐานะสามีล้มมวยใช่ไหมใช้วิธีสกปรกหาเงินให้หงฟูหรอแหมมันเอาเรื่องที่ตัวเองทำมายัดใส่นางเอกเฉยนางเอกน่าเครียดแต่พระเอกห้ามไม่ให้พูดแล้วออกมาปกป้องว่านางเอกไม่ได้ทำตัวเองก็ไม่ได้ล้มมวยนางเอกเป็นใครใช้ประโยชน์อะไรจากตัวเองไหมพระเอกรู้ดีที่สุดนางเอกหันไปถามพระเอกเลยว่ารู้ตัวตนนางแล้วหรอแต่พระเอกจ้องตาแน่วแน่บอกว่าในสายตาตัวเองนางเอกก็คือผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นพวกนักข่าวก็ยังหาว่าพระเอกล้มมวยมาตลอดบอกให้อธิบายตัวเองกับแฟนๆหน่อยคราวนี้นางเอกเป็นคนมาขวางพูดใส่กล้องว่าพระเอกไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นปูจิงหยางต้องมีสักวันที่ความจริงเปิดเผยอีกไม่นานหรอกมันดูข่าวแล้วก็หัวเราะเยาะส่วนพระเอกนางเอกหนีกลับเข้าบ้านพอแม่รู้ว่านางเอกเป็นคุณหนูใหญ่ของหงฟูก็อึ้งจนโรคกำเริบเลยหวนลี่วิ่งไปหายาให้ก็ดันไปเจอสัญญาสามีภรรยาของพระเอกนางเอกชีก็แอบถ่ายรูปไว้ทันทีพระเอกนางเอกกำลังจะเข้าบ้านมานางเอกเป็นห่วงแม่พระเอกแต่พอเข้าบ้านปุ๊บแม่ก็พุ่งมาตบหน้าลูกชายที่พาลูกสาวหงฟูเข้าบ้านพระเอกบอกว่านางเอกไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนางเอกไม่เกี่ยวแต่พวกญาติก็เข้ามายุ่งนางเอกพยายามบอกว่านางไม่รู้จริงๆนางอยู่กับพระเอกเพราะความรักแต่แล้วในเน็ตก็มีข่าวเรื่องสัญญาปลอมปล่อยออกมาเรื่องก็เลยยิ่งวุ่นวายเละเทะไปหมดแล้วแม่พระเอกยิ่งเสียใจที่ถูกหลอกพระเอกรับเองหมดทุกอย่างบอกว่าจุดเริ่มต้นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ทุกวันนี้ทั้งคู่รักกันและนางเอกก็ท้องลูกของพระเอกอยู่ด้วยแม่เลยเอาผลยัดใส่หน้าว่าพระเอกไม่ได้ท้องจ้าพระเอกนางเอกช็อกมากหวนลี่รีบบอกว่าชีเก็บผลนี้ได้ในหมู่บ้านนางเอกน้ำตาไหลบอกว่าจะอธิบายทุกอย่างให้แม่ฟังเองทีหลังแล้ววิ่งหนีไปพระเอกจะวิ่งตามแต่แม่ก็ล้มลงจนพระเอกรีบวิ่งกลับมาฝ่ายนางเอกเดินออกมาก็เจอทั้งนักข่าวกับคนในหมู่บ้านรุมด่าว่าเป็นผู้หญิงหน้าด้านมีลูก2 คนแล้วยังจะมาหลอกผู้ชายอีกนางเอกล้มลงร้องไห้ถังเจอวิ่งมาช่วยบังให้พอนางเอกหันมาเห็นก็ผลักออกบอกอย่ามายุ่งกับนางแล้วเดินจากไปแม่แกนั่นแหละตัวดีพระเอกดูแลแม่จนปกติดีแล้วหันมาจ้องหน้าเวินลี่ชีร้อนตัวรีบบอกว่าแม่พระเอกกินยาแล้วไม่ต้องเรียกรถพยาบาลก็ได้พระเอกเลยออกไปเรียกหมอที่อยู่ข้างบ้านฝากดูแลหน่อยนางเอกแชทมาบอกว่าไม่เป็นไรให้ดูแลแม่ก่อนเรื่องนี้นางเอกจะเช็คเองหวนลี่รีบวิ่งตามออกมาบอกว่าแม่จะเป็นลมนะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นพระเอกฉลาดมากรู้ทันว่าชีนี่แหละที่ยุให้แม่แกล้งป่วยแถมยังมีเรื่องสัญญาอีกชีรีบบอกว่าหวังดีตอนนี้ก็ลบโพสต์ไปแล้วด้วยโอ๊ยเกลียดพระเอกด่าว่าอย่าไปยุ่งกับแม่แล้วเดินไปโทรหาหูจื่อให้เอาหลักฐานของหงฟูมาให้หน่อยนางเอกเดินอยู่คนเดียวถังเจ๋อขับรถตามมาห่างๆเรียกให้ขึ้นรถนางเอกก็ไม่ไปพอถังเจ๋อลงมาง้อนางเอกเลยหันมาจ้องหน้าพูดเรื่องผลตรวจท้องแถมยังใบตรวจที่หายไปอีกจนถังเจ๋อยอมรับว่าเป็นฝีมือตัวเองนางเอกด่าเลยว่าไม่คิดว่าถังเจ๋อจะทำอะไรแบบนี้มันก็เถียงว่าช่วยนางเอกหาไขกระดูกได้แต่นางเอกไปอยู่กับพระเอกไม่ใช่แค่เพราะเสียงแล้วนางเอกส่วนว่าพระเอกเป็นพ่อเด็กถ้านางอยากอยู่กับพระเอกแล้วมันมีปัญหาตรงไหนจริงถังเจ๋อถามว่าทำไมนางเอกต้องเลือกทางที่ยากลำบากทางที่มาพึ่งมันก็ได้นี่แต่นางเอกสะบัดแขนทิ้งพูดอย่างเย็นชาว่าตอนที่นางลำบากที่สุดก็ไม่เคยคิดพึ่งใครทั้งนั้นพูดใส่หน้าว่าถังเจ๋อแค่เสียใจที่ทำของหายแต่ไม่ใช่การเสียนางเอกไปหรอกถังเจ๋อกำมัดแน่นถามว่าเพราะวันที่เลือกทิ้งนางเอกไปเลยกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหมนางเอกบอกว่าถัง
เจอไม่ผิดที่เลือกแบบนั้นแต่นั่นทำให้นางรู้ว่าเราอยู่กันคนละโลกในใจนางเอกไม่เคยตัดสินถังเจอเลยเพราะนางไม่สนใจถังเจอโมโหก้มลงมาจะจูบพิสูจน์แต่นางเอกจ้องตาแข็งไม่หลบสักนิดสุดท้ายถังเจอต้องยอมปล่อยนางเอกไปก่อนแต่ในใจก็คิดว่าจะไม่มีวันปล่อยมือแน่พระเอกมาหาหูจื่อที่เอาหลักฐานทั้งหมดของปู้จิงหยางมาให้บอกว่าถ้าแฉหมดนี้ก็ไม่มีโอกาสที่2แล้วนะถึงจะอยากช่วยนางเอกยังไงก็ต้องเผื่อทางหนีที่ไล่ไว้บ้างทำไมไม่ลองคุยกันดูก่อนแต่พระเอกบอกว่าไม่พระเอกจะไม่ให้นางเอกต้องลำบากใจจากเรื่องของตัวเองแล้วพระเอกก็ปล่อยข่าวนี้ให้สายข่าวให้ย้ำว่านางเอกคือผู้เสียหายโถพระคุณปิดทองหลังพระฝ่ายนางเอกก็มาหาเฟยพยายามหาหลักฐานเรื่องที่พระเอกล้มมวยที่จริงตอนนั้นพระเอกถูกเช็คเลือด2รอบผลครั้งที่2เป็นบวกหลังโค้ชเอาน้ำอะไรไม่รู้ให้พระเอกกินอีกโค้ชนี่แหละค่ะเป็นคนของปู้จิงอย่างแน่นอนนางเอกมุ่งมั่นจะคืนความยุติธรรมให้ได้ไม่ยอมให้ที่บ้านทำร้ายพระเอกอีกแล้วนางเอกยุ่งจนไม่ได้รับสายที่พระเอกพยายามโทรหาทั้ง2คนทำไมไม่คุยกันล่ะคะทำเพื่ออีกฝ่ายขนาดนี้นางเอกกับเฟยหาข้อมูลจนหลับไปยันเช้าพอตื่นมาก็เจอว่ากระแสในเน็ตเปลี่ยนแล้วเพราะมีคนแฉว่าเบื้องหลังการแข่งมวยคือปู้จิงหยางนางเอกแค่เครื่องมือที่ถูกบังหน้านี่มีคนแก้ข่าวให้นางเอกเพิ่งยิ้มดีใจก็ไปเจอข้อมูลทางการเงินของหงฟูเข้าเลยหาวิธีช่วยพระเอกได้แล้วนางเอกมาดักเจอโค้ชเอาเงินมาให้มากกว่าปู้จิงหยาง2 เท่าเพื่อผลตรวจร่างกายเมื่อ6 ปีก่อนไอ้โค้ชมีพิรุธจัดแต่นางเอกเอาเงินมาง้างปากแล้วขู่ว่ากล้องวงจรปิดอัดภาพนางเอกมาเจอมันหมดแล้วต่อให้ไม่ช่วยนางปู้จิงหยางก็ไม่ไว้ใจมันแล้วอยู่ดีจนในที่สุดนางเอกก็ได้ของที่ต้องการมาจนได้นางเอกโคตรเก่งโคตรฉลาดแล้วนางเอกก็ให้เฟยเอาผลตรวจร่างกายไปปล่อยจนแก้ข่าวให้พระเอกเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ทั้งหมดนางเอกกำลังจะถูกพวกลูกน้องปู้จิงหยางตามมาจับตัวแต่พระเอกโผล่มาแบบหล่อมาถึงก็ขู่เบาๆว่าคิดสู้หรอจนพวกนั้นเพ่นหนีในที่สุด2 คนนี้ก็ได้หันหน้ามาคุยกันดีๆสักทีทั้งคู่รู้แล้วว่าอีกฝ่ายช่วยแก้ข่าวให้ตัวเองไว้นางเอกขอโทษที่ตระกูลนางทำร้ายพระเอกขนาดนั้นแต่พระเอกกลับเดินมาใกล้ๆบอกว่าอยากฟังความรู้สึกมากกว่านางเอกเขย่งหน้าไปใกล้แล้วจูบเบาๆแบบว่านางรักพระเอกไงแล้วเดินหนีพระเอกนี่ตามมาคว้าตัวไปจูบแบบโหยหามากโอ้ยจูบกันแต่ละทีคนดูคือฟินปู้จิงหยางโดนนักข่าวรุมจนมันต้องหนีนางเอกนั่งดูข่าวแล้วถามพระเอกว่าเอาไพ่ตายปล่อยไปหมดแล้วไม่ห่วงหรอว่าถ้านางหาผลเลือดไม่เจอจะทำยังไงพระเอกยิ้มละมุนบอกก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นแค่คิดว่านางเอกสำคัญที่สุดแล้ว2 คนนี้ก็จูบจมูกเล่นกันน่ารักแป๊บเดียวเฟยก็ไปรับเด็กกลับมาบ้านพอเห็นพระเอกอยู่กระโดดขึ้นมาเล่นกับพระเอกกันใหญ่น่ารักไปไหนคะนางเอกกับเฟยนั่งดูแล้วแอบเมาว่าสายเลือดที่แท้จริงมันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษเฟยถามว่าคิดจะบอกความจริงเมื่อไหร่นางเอกก็ยิ้มแล้วบอกว่ารอให้แม่พระเอกเปิดใจกับนางก่อนไม่อยากให้ต้องสงสัยเด็กๆเพราะไม่ชอบนางพอด่าปู้จิงหยางแหลกเลยว่าทำหงฟูเสียหายไปเท่าไหร่มันก็ยังโทษว่านางเอกเป็นคนก่อเรื่องพอปริจัดบอกว่า6 ปีก่อนนางเอกแค่ไปดูมวยทำไมถึงเกิดเรื่องไม่ต้องให้พูดนะว่าใครวางยาที่แท้พอรู้มาตลอดว่าไอ้ลูกชายมันเลวเป็นคนวางยาทำลายชื่อเสียงพระเอกนางเอกมันเดินนิ่งๆมาบอกพ่อว่าพ่อคงเพิ่งมาสืบหลังไล่นางเอกออกจากบ้านแล้วสิมิน่าล่ะนางเอกถึงตัดขัดกับพ่อแล้วก็บอกว่าขณะนี้ยังไม่เห็นหัวมันอีกหรอทั้งหมดเนี้ยพ่อนั่นแหละบังคับเพราะลำเอียงไม่ให้อำนาจมันบ้างเลยถูกพ่อตบเข้าให้พ่อบอกว่ารู้สึกผิดที่ไม่ได้เลี้ยงมันมาตอน7 ขวบแรกเลยปล่อยผ่านไม่หาเรื่องมันมากนักทำอะไรผิดพ่อก็เก็บกวาดเสมอแต่ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้แล้วบอกว่าโค้ชนั่นถูกจับแล้วสั่งให้มันไปเก็บตัวสักพักมันก็ยังโมโหนะคิดว่าพ่อริบอำนาจไม่ยอมรับมันโอ๊ยถูกเลี้ยงมายังไงให้เป็นคนขี้อิจฉาเบอร์นี้แม่พระเอกเห็นข่าวในทีวีที่พ่อออกมาขอโทษกับสิ่งที่ปู้จิงหยางทำและยืนยันว่าหงฟูไล่ออกไปแล้วแม่ก็ช็อกจำได้ว่าพ่อนางเอกคือเพื่อนตายที่สามีรักมากแล้วยังหอบเงินค่าเล่าเรียนลูกไปให้พ่อนางเอกยืมแต่กลายเป็นว่าไปแล้วไปรับถูกคนของพ่อนางเอกทำร้ายแม่ยิ่งร้องไห้ด้วยความสะเทือนใจพอดีพระเอกพานางเอกมาหาแม่ก็ผลักนางเอกล้มเลยไม่สนว่านางเอกเป็นคนช่วยเคลียร์เรื่องล้มมวยไหมแล้วก็ช็อกจนเป็นลมแม่พระเอกเข้าห้องผ่าตัดฉุกเฉินพระเอกซึมมากนั่งรออยู่หน้าห้องผ่าตัดตลอดหมอบอกว่าแม่อาการแย่สุดๆมีแค่คุณหมอกลัวที่เกษียณไปแล้วถึงจะพอช่วยได้ถังเจ๋อเดินหน้านิ่งมาพูดว่าเสียใจด้วยจนพระเอกโกรธจัดโอ้ยสงสารพระเอกมากแล้วถังเจ๋อก็พานางเอกไปคุยกัน2 คนบอกว่าพ่อนางเอกสามารถติดต่อหมอกลัวได้แต่สถานการณ์ตอนนี้พ่อคงไม่ยอมช่วยแน่นางเอกก็พูดว่าไม่ว่ายังไงนางจะพยายามให้ถึงที่สุดแล้วชีหวนลี่ก็มาโผล่ได้ยินอีกแล้วโอ้ย
คืนนั้นฝนตกหนักนางเอกมาเกาะประตูรั้วตะโกนขอเจอพ่อเดี๋ยวนี้พ่อยืนมองนางเอกอยู่ในบ้านแต่ว่าถังเจอมันก็มาหาเช่นกันที่จริงหมอกลัวเป็นอาจารย์มันนั่นแหละแต่มันมาแนะนำให้พ่อนางเอกรู้จักเพราะรู้ว่าที่จริงพ่อก็เป็นห่วงนางเอกมากแต่ปากแข็งกันทั้งคู่มันอยากช่วยให้พ่อลูกได้คืนดีกันแถมตอนนี้เรื่องของพระเอกดังมากถ้าให้หงฟูออกหน้าช่วยข่าวก็จะออกมาดีว่าสองบ้านเลิกบาดหมางแล้วถึงตอนนั้นสกุลถังก็จะช่วยเรื่องเงินเช่นกันพ่อหันมาถามเลยว่ามันต้องการอะไรถังเจอก็บอกว่าต้องการดูแลนางเอกแล้วยังพูดว่าคนที่ไม่รับผิดชอบนางเอกเมื่อ6 ปีก่อนก็คือพระเอกนั่นแหละพอเพิ่งรู้ว่าที่นางเอกท้องแล้วยอมออกจากบ้านก็เพราะพระเอกถังเจอยังพูดต่อว่าอยากให้นางเอกต้องลงเอยกับคนแบบนั้นหรอนางเอกเปียกไปหมดแต่ก็ถูกเมียใหม่พ่อออกมาหาเรื่องนางเอกวิ่งเข้ามาหาพ่อในบ้านจนได้ถังเจอเลยหลบก่อนนางเอกมาถึงก็บอกว่าแม่พระเอกอาการวิกฤตมีแค่หมอกลัวเพื่อนเก่าพ่อเท่านั้นที่ช่วยได้เมียใหม่พ่อหรือแม่ปู้จริงอย่างจิกด่าว่านางเอกท้องลูกไม่มีพ่อ2 คนแล้วยังจะกลับมาหาเรื่องผู้ชายอีกหรอเลยโดนนางเอกสวนว่าลูกชายตัวดีป้าทำกรรมใส่ร้ายคนอื่นไงล่ะพ่อปรามว่าผลประโยชน์บริษัทต้องมาก่อนนางเอกทำธุรกิจแล้วไม่เข้าใจหรือไงจนนางเอกบอกว่านางยอมทุกอย่างขอให้พ่อช่วยเท่านั้นพ่อเลยบอกว่ามีเงื่อนไข2 ข้อให้เอาหุ้นบริษัทนางเอกมาชดเชยส่วนที่ขาดทุนนางเอกตอบรับทันทีว่าจะให้หุ้น 51% จนพ่อขึ้นว่าเพื่อผู้ชายคนเดียวยกรากฐานตัวเองให้หมดได้ยังไงยังมีลูกอีก2แต่นางเอกบอกว่าเงินหมดก็หาใหม่ได้แต่ถ้าคนตายไปก็ไม่มีแล้วแม่พระเอกก็ป่วยเพราะล้มมวยนี่คือเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบพ่อโมโหสั่งคนลากนางเอกออกไปอีกนี่มันพ่อแท้ๆปะเนี่ยนางเอกเลยออกมานั่งคุกเข่าขอร้องพ่อกลางสายฝนบอกว่ายอมรับผิดทุกอย่างขอให้ช่วยชีวิตแม่พระเอกด้วยสุดท้ายพ่อก็เลยตอบรับคำขอของถังเจ๋อโอ้ยสงสารนางเอกมากอะนั่งตากฝนจนเป็นลมถังเจ๋อมาช่วยนางเอกก็ยังละเมอเรียกชื่อพระเอกอยู่เลยหมอกลัวมาแล้วแต่ชีวลลี่มาสตอเอาหน้าบอกนางเป็นคนเชิญมาแหมแกมีปัญญาหรอพระเอกก็สงสัยเหมือนกันว่านางไปเชิญมาได้ไงชียังบอกว่าไปขอร้องประธานเติ้งที่บริษัทให้เชิญมาให้สไปซ์3ก็ใส่ไฟไม่หยุดแต่พระเอกยืนยันคำเดิมว่าอย่าพูดไม่ดีกับนางเอกแล้วหันมาขอบคุณบนลิ่งเงียบๆในที่สุดแม่พระเอกก็รอดพ้นขีดอันตรายถังเจอพานางเอกกลับบ้านมาให้น้ำเกลือส่วนเฟยก็ออกมาต้มน้ำขิงแล้วโทรจิกด่าพระเอกให้มาดูนางเอกเดี๋ยวนี้ไอ้ผู้ชายสารเลวเฟยกลับเข้ามาตอนที่ถังเจอก้มลงเกือบจูบนางเอกแล้วโอ้โหพระเอกมาถึงถังเจอก็บุกไปห้ามแต่พระเอกผลักมันทิ้งอย่างไม่ใยดีแล้วรีบไปหานางเอกเลยเฟยคาดโทษว่าให้ดูแลนางเอกให้ดีแล้วก็ผลักถังเจอส่วนเกินออกจากห้องไปอีกคนนางเอกไข้ขึ้นหนักแล้วก็บ่นทั้งหนาวทั้งร้อนพระเอกก็คือถอดเสื้อกดนางเอกไว้แล้วเอาผ้าเช็ดตัวให้สลับไปมาอบอุ่นเหลือเกินจนสุดท้ายพระเอกก็กอดนางเอกนอนหลับไปเงียบพระเอกต้มโจ๊กมาให้นางเอกด้วยตัวเองคอยดูแลนางเอกจนเช้าพระเอกกุมมือนางเอกกำลังจะหลับแต่แล้วอาสะพายก็ส่งแชทมาบอกว่าแม่ฟื้นแล้วเฮ้ยสงสารพระเอกเหมือนกันนะทั้งแม่ทั้งเมียพระเอกลุกมาสายตาเศร้าแต่ก็เขียนจดหมายทิ้งไว้ให้บอกให้กินยาพักผ่อนให้ดีแล้วรอพระเอกกลับมาก่อนจะจูบหน้าผากนางเอกเบาๆแม่ฟื้นมาก็ย้ำพระเอกว่าให้ตอบแทนหวนลี่ให้ดีชีรีบพูดเลยว่าต้องการแค่ตัวพระเอกมาตลอดแม่พยายามพูดให้ลองคบกันได้ไหมพระเอกปลอบแม่ให้พักผ่อนแล้วก็เรียกหวนลี่มาคุยกันด้วยข้างนอกบอกเรื่องของเราเป็นไปไม่ได้ชีก็ยังเอาหน้าเรื่องหมอกลัวไม่หยุดแต่พระเอกบอกว่าไม่ต้องมาเสียสละทำอะไรเพื่อพระเอกทั้งนั้นในใจพระเอกมีนางเอกเป็นภรรยาเพียงคนเดียวบุญคุณนี้พระเอกต้องตอบแทนแน่แต่ความรู้สึกอื่นๆก็อย่าหวังหวนลี่ปรีจัดพยายามกอดเอวพระเอกแต่ถูกสะบัดทิ้งปรากฏว่านางเอกเดินไอเข้ามาพระเอกรีบมาพยุงถามว่ามาทำไมหวนลี่เรียกร้องเลยว่าให้ตอบแทนเพราะชีเป็นคนตามหมอกลัวมาแล้วยังถามว่านางเอกที่เป็นเมียมัวไปทำอะไรอยู่เห็นผัวกอดกับคนอื่นก็ไม่รู้สึกรู้สานางเอกหันมาพูดว่าชีคงคิดว่ายุยงให้เราแตกกันง่ายๆใช่ไหมจับมือพระเอกบอกเรา2 คนเชื่อใจกันมากกว่านั้นไม่ใช่แค่มาพูดไม่กี่คำแล้วนางเอกจะเชื่อจนพระเอกกุมมือนางเอกแน่นพอดีแม่พระเอกเรียกให้เข้ามาหาพระเอกอยากพานางเอกเข้าไปด้วยแต่นางเอกบอกว่าให้แม่พระเอกพักผ่อนดีกว่าแล้วนางเอกค่อยมาใหม่พระเอกขอบคุณที่นางเอกเชื่อใจขนาดนี้แล้วจะพูดกับแม่เองนางเอกเดินมาขวางหวนลี่ว่าต้องการให้ตอบแทนยังไงก็พูดมาชีก็ยังเฟียสมั่นหน้าว่าคนที่ได้ยืนข้างพระเอกต้องเป็นชีเท่านั้นเข้าไปลอยหน้าประจบแม่พระเอกต่อจ้าถังเจอเดินมาเห็นทั้งหมดก็โทรหาพ่อนางเอกบอกถึงเวลาต้องทำตามข้อตกลงให้นางเอกมาอยู่ข้างกายตัวเองได้แล้วนางเอกกลับบ้านก็มาเจอพ่อนั่งรออยู่พ่อทวงสัญญาว่าเชิญหมอกลัวมาให้แล้วไง
นางเอกเลยรู้แล้วว่าเหวินลี่โกหกที่บอกไปพาหมอมาพอเช็คจนชัวร์ก็ถามว่าไหนพ่อพูดว่าจะไม่ช่วยพ่อบอกเป็นนักธุรกิจก็ต้องทำการค้าที่ได้กำไรอยู่แล้วพอนางเอกเซ็นโอนหุ้นพ่อก็บอกให้นางเอกมาเป็น CFO คนใหม่ของหงฟูเพราะหงฟูคือสิ่งที่พ่อกับแม่นางเอกสร้างมาด้วยกันพ่ออยากส่งต่อให้นางเอกเท่านั้นถึงจะวางใจนางเอกเพิ่งรู้ว่าพ่อทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อให้นางกลับไปที่บริษัทนี่ก็อ้อมโลกเกินพ่อคะบอกลูกตรงๆมันยากตรงไหนนางเอกยอมรับปากแต่ว่าต้องเป็นหลังจากที่แม่พระเอกออกจากโรงพยาบาลแล้วไม่นานหงฟูกรุ๊ปก็เมาส์กันใหญ่ว่าบริษัทนางเอกถูกควบรวมเหวินลี่ก็ทำงานที่นี่แล้วเป็นลูกน้องคนสนิทของประธานเติ้งด้วยชี้มั่นมากว่านางเอกไม่เหลืออะไรแล้วแน่ๆพอเดินออกจากห้องกาแฟก็เจอนางเอกที่เดินมาแบบสวยๆเริดนางเอกมาถึงก็ตบหน้าเหวินลี่เต็มแรงชีปรี๊ดด่าว่านางเอกแค่ลูกนอกคอกที่ถูกประธานไล่ออกจากบ้านไปแล้วยังจะมาทำท่าสูงส่งอะไรแถวนี้นางเอกบอกว่าจะมาทำอะไรก็ไม่ใช่เรื่องของพนักงานทั่วไปที่จะมาสอดว่าแต่ออกมานินทาคนอื่นเล่นกันไร้สาระถ้าว่างก็ไปลาออกเหอะเหวินลี่ด่าว่านางเอกติดละครมากไปมั้งเดี๋ยวก็แต่งปลอมเมียปลอมนี่ยังจะมาเป็นเจ้านายปลอมๆอีกหงที่ตกยากยังสู้ไก่ไม่ได้เลยรีบกลับไปซะเถอะนี่มันปากเหรอเนี่ยนางเอกหัวเราะยิ้มเย็นว่าเป็นรปภ.หรือว่าล็อบบี้หรอถึงจะมาไล่นางออกไปเพื่อนชีรีบใส่ว่านี่คือคนโปรดประธานเติ้งอย่าเหวินลี่เล่นใหญ่จะให้รปภ.มาเอาตัวนางเอกออกไปแล้วก็โทรหาประธานเติ้งโชว์พาวมันหน้ามันหนกมาจากไหนนี่ลูกเจ้าของนะเว้ยเฮ้ยประธานไม่รับสายเหวินลี่เพราะยุ่งกับการเตรียมงานให้นางเอกที่กำลังจะมานางเอกเลยโทรให้แทนแล้วบอกเสียงนิ่งๆว่ามีคนจะไล่นางออกให้ประธานเติ้งมาดูหน่อยพอประธานเติ้งมาก็รีบเอาใจนางเอกแล้วปัดมือเหวินลี่ที่พยายามเกาะแกะร้องเรียนนางเอกทิ้งด่าว่าชีมีสิทธิ์อะไรนางเอกคือ CFO ประธานการเงินคนใหม่โว้ยทุกคนที่เหลือเลิกลักค้อมตัว90องศาให้นางเอกแล้วจ้าสะใจเหลือเกินไม่พอนางเอกยังถามเรื่องหมอกลัวตรงๆว่าใครเป็นคนเชิญพ่อนางหรือว่าเหวินลี่ประธานเติ้งรู้แล้วว่าวันนั้นตัวเองแค่รับหน้าที่จากพ่อนางเอกไปเชิญหมอกลัวส่วนเหวินลี่ก็นึกว่าประธานเติ้งช่วยตัวเองได้สรุปว่าโดนประธานเติ้งด่าต่อหน้าเพื่อนว่าโอ้อวดไม่เจียมบอดี้ถึงนางเอกจะไม่เอาเรื่องแต่ก็ตอกหน้าไปเบาๆว่าต่อไปให้อยู่อย่างเจียมตัวล่ะสะใจมากค่ะเรื่องยังไม่ทันจะจบก็มีข่าวประกาศว่านางเอกกับสกุลถังจะมั่นกันเหวินลี่รีบส่งข่าวไปให้แม่พระเอกที่พักอยู่บ้านดูแม่พระเอกพูดไม่ออกเรื่องพ่อแค่บอกว่านางเอกเป็นไปไม่ได้แล้วเอาข่าวมันให้ดูพระเอกไม่เชื่อวิ่งออกไปเลยบอกว่าถ้านางเอกไม่พูดด้วยตัวเองพระเอกจะไม่เชื่อเด็ดขาดส่วนนางเอกมาถามพ่อว่านี่มันยังไงพ่อบอกว่านี่แหละข้อเรียกร้องที่2นางเอกไม่ยอมรับแต่พ่อบอกว่าถ้าพูดตอนนั้นยังไงนางเอกก็ยอมอยู่ดีเพื่อช่วยแม่พระเอกนั่นแหละก่อนจะบอกว่าถังเจ๋อคุณสมบัติครบถ้วนแล้วยังจะช่วยอุดรูรั่วที่บริษัทด้วยนางเอกส่วนว่าไม่เห็นด้วยบอกว่านางไม่ใช่สินค้าพ่อก็ยังเอาแม่พระเอกมาขู่ว่ายังไงก็ต้องให้หมอกลัวรักษาแม่พระเอกต่อนางเอกใส่ตาเจ็บปวดหันมาบอกว่าพ่อใจไร้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนพ่อบอกว่าที่ทำก็เพื่อนางเอกทั้งนั้นถ้ายังคิดดื้ออีกจะหักมือพระเอกทิ้งซะแล้วการรักษาแม่พระเอกก็จะหยุดลงด้วยจนนางเอกได้แต่มองพ่อน้ำตาคลอนางเอกเดินกลางร่มน้ำตาไหลออกมาก็เจอถังเจ๋อนางเอกไม่สนใจจะเดินหนีถังเจ๋อก็ยังพูดว่าถ้านางเอกยังอยู่ข้างพระเอกต่อไปทั้งแม่ทั้งพระเอกต้องไม่เหลืออะไรแน่ยังจะดื้อต่อไปอีกหรอคิดหรอว่าพระเอกจะยอมใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วบอกให้นางเอกย้ายกลับมาอยู่บ้านตามคำสั่งพ่อซะแล้วมันจะย้ายมาด้วยเพื่อดูแลนางเอกและเสียงในฐานะหมอกับคู่มั่นบีบกันสุดๆนางเอกส่วนว่าถึงนางจะกลับบ้านก็ไม่ใช่เพื่อมันแต่เพื่อพระเอกต่างหากแล้วเดินจากไปเลยนางเอกออกมาเจอนักข่าวรุมถามเรื่องการมั่นว่าจริงไหมพอดีพระเอกขี่มอเตอร์ไซค์มาเช่นกันมาอย่างหล่อนางเอกคิดถึงที่ถูกขู่เรื่องพระเอกก็เลยตอบนักข่าวไปเลยว่าจริงแล้วขึ้นรถออกไปเลยฝ่ายพระเอกถูกพ่อนางเอกพาตัวมาเจอกันพ่อบอกว่าดูประวัติแล้วพระเอกจบการเงินมาแต่ดันไปต่อยมวยทำไมไม่รู้พ่อบอกว่าจะเปิดบริษัทให้พระเอกไปตั้งตัว6 ปีที่แล้วพระเอกทำให้นางเอกถูกไล่ออกจากบ้านตอนนี้ก็ยังทำให้นางเอกเสียบริษัทอีกทั้งหมดนี้ก็เพราะพระเอกมอบชีวิตมั่นคงให้นางเอกไม่ได้พระเอกอึ้งถามว่า6 ปีก่อนนางเอกต้องออกจากบ้านเพราะตัวเองหรอพ่อพูดต่อว่าหมอกลัวยอมมาช่วยผ่าตัดให้แม่พระเอกเพราะนางเอกเอาบริษัทตัวเองแลกมานางเอกคุกเข่ากลางฝนทั้งคืนพระเอกอึ้งว่านางเอกทำอะไรมากมายเพื่อตัวเองแต่พระเอกไม่รู้เลยพ่อยังบอกต่อว่าไม่ต้องซึ้งนางเอกแค่ชดเชยสิ่งที่หงฟูทำกับพระเอกและแม่โอ้ยพ่อจะดีอยู่ละเชียวพ่อนี่คือรักลูกไม่ถูกทางมากๆ
พระเอกเดินออกมาท่าทางเสียใจก็เจอหวนลี่มาดักรอพูดว่านางเอกทิ้งพระเอกไปแล้วนะชีนี่ก็อยู่ทุกที่เนาะพระเอกถามเรื่องหมอกลัวแล้วขู่ว่าถ้าไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าทำเรื่องสกปรกอะไรก็อย่าใส่ร้ายนางเอกอีกพระเอกนี่โคตรอดทนพระเอกตามมาหานางเอกที่เพิ่งจูงเด็กๆมาเจอหน้าเด็กๆทีไรต้องมีส่งมินิฮาร์ทตะมุตะมิน่ารักมากนางเอกส่งเด็กๆลงลิฟต์ไปก่อนพระเอกก็คว้านางเอกมากอดเลยแต่นางเอกกลัวที่พ่อขู่จะทำร้ายพระเอกเลยพยายามผลักทิ้งพระเอกเสียงนุ่มถามว่าทำเพื่อตัวเองตั้งเยอะทำไมไม่พูดอะไรเลยแต่นางเอกสวนว่าพระเอกนอกจากใช้กำลังแล้วทำอย่างอื่นเป็นไหมบอกนางมั่นกับถังเจอแล้วต่อไปนี้ไม่มีคำว่าเราอีกต่อไปพระเอกไม่เชื่อนางเอกก็ยังหัวเราะบอกว่าสัญญาเป็นโมฆะพระเอกดึงนางเอกมาจูบเลยแต่นางเอกร้องไห้ไม่หยุดพอพระเอกปล่อยนางเอกก็ตบหน้าพระเอกไปทีนึงแล้วบอกว่านางจะบอกให้ก็ได้ว่านางต้องเจอปัญหามากมายเสียบริษัทไปแล้วหวาดกลัวทุกวันเพราะอยู่กับพระเอกนางคิดได้แล้วว่าไม่อยากให้ลูกโตมาแบบนี้นางเหนื่อยแล้วพระเอกก็เสียใจถามว่าที่คิดว่าปกป้องนางเอกได้ก็ผิดสินะแต่นางเอกไม่ได้รักถังเจ๋อนี่นานางเอกบอกว่าถังเจ๋อช่วยหงฟูได้พระเอกทำได้หรอความรักทำให้อิ่มท้องมันเรื่องตลกบอกนางก็เคยรักพระเอกแต่แล้วมันเป็นยังไงล่ะพระเอกถามว่าถังเจ๋อให้ในสิ่งที่นางต้องการได้ใช่ไหมนางเอกบอกว่าใช่ขยี้ว่าอยู่กับพระเอกมันทรมานแล้วหนีเข้าลิฟต์ไปเลยโอ้ยสงสารต่างคนต่างปวดใจพระเอกร้องไห้ส่วนนางเอกก็น้ำตาไหลไม่หยุดที่บ้านพระเอกหวนลี่มาช่วยอาสะใภ้เก็บของกลับไปอยู่บนเรือแล้วก็ไปเจอรูปเก่ารูปพ่อพระเอกกับพ่อนางเอกชีแอบเก็บไว้เพราะอาสะใภ้พูดว่านี่แหละคือคนที่ฆ่าพ่อพระเอกแต่ชีจำได้ว่านี่พ่อนางเอกสมัยหนุ่มๆที่บอร์ดบริษัทนี่หว่าพระเอกไม่ยอมกลับแต่รออยู่หน้าลิฟต์จนเช้าพอนางเอกลงมาพระเอกก็ไปรอแต่ไม่เจอที่จริงแล้วนางเอกลงมาลิฟต์ที่อยู่ติดกันแต่ทั้งคู่ไม่เห็นกันเพราะเดินหันหลังให้กันซะงั้นในที่สุดนางเอกก็ตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่บ้านพระเอกกลับมาเจอแม่เก็บของพูดว่าบ้านนี้ไม่ใช่บ้านเราหวนลี่เป็นคนแกล้งส่งแชทไปเรียกพระเอกกลับแล้วก็ยังแกล้งทำเป็นว่ารูปร่วงลงมาอีกแม่วีดเลยเพราะพระเอกแอบเก็บรูปนี้ไว้ตอนแม่เผาทิ้งแต่แม่บอกว่าเรื่องมันผ่านมา20 ปีแล้วถ้าจับคนร้ายที่ฆ่าพ่อได้ก็คงทำได้ไปนานแล้วแม่ร้องไห้ห้ามพระเอกไปตามหาแต่หวนลี่แฉเลยว่าผู้ชายคนนี้คือปู้หงหุยพ่อนางเอกนั่นเองพระเอกอึ้งคิดถึงปฏิกิริยาที่แม่มีต่อนางเอกทั้งหมดแล้วก็น้ำตาไหลถามว่าแม่รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่านางเอกเป็นลูกของคนที่ฆ่าพ่อถึงไม่อยากให้เราอยู่ด้วยกันแม่ร้องไห้ไม่ตอบส่วนพระเอกก็ออกมาทันทีพระเอกบุกมาหาพ่อนางเอกถึงบ้านแล้วเอารูปเก่านั้นเข้ามาพอพ่อนางเอกยอมพบพระเอกก็ถามเลยว่าฆ่าพ่อตัวเองใช่ไหมพ่อนางเอกยังไม่อยากเชื่อแค่รูปถ่ายใบเดียวเพราะตอนสืบประวัติพระเอกก็ไม่มีเรื่องพ่อเลยสั่งให้พระเอกรอก่อนที่ตัวเองจะสั่งลูกน้องไปเช็คว่าพ่อพระเอกเป็นใครแต่กลับสั่งให้ดูแลพระเอกที่เป็นแขกคนสำคัญอย่างดีเอามันยังไงเนี่ยพระเอกลงมานั่งรออย่างอดทนแล้วก็กินเหล้าท่าทางสะเทือนใจคิดถึงอดีตตอนที่พ่อตายพระเอกถูกบูลลี่ว่าเป็นลูกไม่มีพ่อแล้วพระเอกก็ต้องเลิกเรียนมาต่อยมวยเพราะแม่ป่วยยังไม่รวมที่พระเอกถูกซ้อมกับทำร้ายตอนไปทวงถามเรื่องล้มมวยโอ้โหเจ็บแทนในที่สุดก็คอนเฟิร์มได้แล้วว่าพระเอกเป็นใครพ่อนางเอกทำท่าเสียใจถามลมถามฟ้าถามพ่อพระเอกว่าจะชดเชยให้พระเอกกับแม่ยังไงดี2 คนถึงจะได้ไม่เจ็บปวดแต่ปรากฏว่าเอกสารนั้นถูกถังเจ๋อแอบดูก่อนส่งมาให้พ่อนางเอกเจ๋อสมชื่อนะแกนางเอกกลับมาเห็นพระเอกนอนน้ำตาไหลอยู่ที่บ้านก็เป็นห่วงกลัวพ่อจะทำร้ายพยายามจะให้พระเอกกลับไปแต่พระเอกบ้าไปแล้วดึงนางเอกมาถามว่าพ่อเคยพูดไหมว่าทำอะไรไว้บ้างนางเอกก็ยังสัญญาว่าจะชดเชยเรื่องล้มมวยให้แน่แต่รีบออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยพระเอกน้ำตาไหลไม่พูดอะไรแล้วก็ไปเลยแล้วจะเข้าใจกันกี่โมงตอนเช้าพ่อนางเอกเซ็นสัญญาเตรียมโอนหุ้นหงฟูให้พระเอก 56% โอ้โหเยอะมากแถมยังจะยกเลิกการมั่นกับสกุลถังแล้วถังเจอมันก็มาได้ยินพอทนายออกไปมันเข้ามาแล้ววางยาในน้ำที่ให้พ่อนางเอกกินพร้อมกับยาประจำตัวพ่อพยายามบอกว่ารถไฟยังไงก็ต้องกลับไปแล่นรางเดิมมันก็ไม่ยอมรับบอกว่ามันสิถึงจะเป็นรักแรกของนางเอกไม่ฟังที่พ่อพูดเลยว่าพระเอกนางเอกรักกันแล้วอย่าไปฝืนชะตาเลยดีกว่าพ่อยังบอกว่าถ้ายอมยกเลิกการมั่นหมายจะชดเชยให้เป็น2 เท่าพระเอกเดินสวนกับถังเจ๋อที่เพิ่งออกมาตอนนั้นพ่อนางเอกเริ่มมีอาการปวดหัวใจแล้วพระเอกหน้าตึงเข้ามาถามว่าที่พ่อนางเอกตามหาพวกเรามานานก็เพื่อฆ่าปิดปากหรอพ่อนางเอกโซเซลุกมาพูดว่าการตายของพ่อพระเอกตัวเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วยื่นสัญญาโอนหุ้นให้บอกว่านี่คือสิ่งที่ตัวเองติดค้างบ้านพระเอกไว้พระเอกคว้าคอเสื้อพ่อถามว่าเป็นเพื่อนรักกันทำไมถึงทำร้ายพ่อตัวเองได้ลงแต่ตอนนั้นพ่อนางเอกร่วงไปแล้วนางเอกเข้ามาเห็นฉากนี้พอดีส่วนถัง
ถังเจอแกล้งเดินชิวๆมาเจอก่อนช่วยปั๊มหัวใจเมียใหม่พ่อเข้ามาเห็นสัญญาโอนหุ้นจำนวนมากก็ช็อกทุกคนในห้องก็อึ้งไปกันหมดในที่สุดพ่อนางเอกก็พ้นขีดอันตรายแต่ยังโคม่าไม่รู้ว่าจะฟื้นเมื่อไหร่ถังเจอแนะนำให้กลับไปฟื้นฟูที่บ้านแล้วตัวเองจะช่วยดูแลเมียใหม่พ่อหาเรื่องนางเอกทันทีว่าทำเรื่องนี้เพราะอยากเขี่ยปู้จริงอย่างออกไปละสินางเอกบอกว่าจะคิดยังไงโวยอะไรก็กลับไปทำที่บ้านแต่ถ้าทำให้พ่อนางเป็นอะไรขึ้นมานางจะไล่ชีออกไปจากบ้านพระเอกกำลังคิดเหมือนกันว่าเรื่องนี้มันแปลกแม่ปู้จริงอย่างไม่น่าใช่คนลงมือแล้วจะเป็นใครส่วนนางเอกเดินมาลากพระเอกถามว่าเกิดอะไรขึ้นปกติพ่อก็แข็งแรงดีแล้วอยู่ๆก็ล้มหลังโอนหุ้นให้พระเอกเนี่ยนะพระเอกบอกปัดว่าไม่รู้นางเอกเสียงสั่นถามว่าเพราะพ่อไม่เห็นด้วยเรื่องเราหรอนางเอกก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าพระเอกจะทำลงพระเอกพูดแค่ทั้งหมดนี้เพราะพ่อนางเอกติดค้างตัวเองไว้หันมาตะคอกว่าถ้าคิดว่าตัวเองทำก็ไปแจ้งความกับตำรวจสิพระเอกก็อยากแจ้งความกลับพ่อนางเอกเหมือนกันแหละถังเจ๋อเดินมาผลักพระเอกออกบอกว่าอย่ามาแตะต้องคู่มั่นตัวเองส่วนนางเอกถึงจะสายตาช็อกมากแต่ก็ปัดมือถังเจ๋อทิ้งพอทั้งสองคนจากไปพระเอกเพิ่งนึกได้ว่าถังเจ๋อนี่แหละน่าจะเป็นคนร้ายมันคงทำไปเพราะต้องการนางเอกแน่ๆก่อนจะรู้ความจริงจะให้มันอยู่กับนางเอกสองคนไม่ได้เด็ดขาดดีนะพระเอกฉลาดนางเอกกลับมานั่งร้องไห้ข้างเตียงพ่อบอกขอโทษแล้วจะสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าเป็นจริงจะไม่ยอมให้พระเอกทำร้ายพ่อแน่นอนแต่แล้วพระเอกก็มาอย่างหล่อพาหูจือกับลูกน้องมาที่บ้านเพียบโอ้โหเป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็หล่อเลยค่ะมาถึงพระเอกก็สั่งว่าห้ามให้คนนอกเข้าห้องพ่อนางเอกถ้าตัวเองไม่ได้สั่งนางเอกเดินลงมาด่าเกือบตบพระเอกแล้วแต่พระเอกดึงนางมากอดกระซิบว่าตอนนี้ตัวเองเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่บ้านนี้ก็ของตัวเองครึ่งหนึ่งถ้านางเอกทำให้ไม่พอใจจะทำให้หงฟูล่มสลายกับตาจนนางเอกจ้องตาด่าพระเอกว่าหน้าด้านแม่ปูจริงอย่างกรี๊ดวิ่งมาจะตบนางเอกด่าว่าเป็นตัวสวยพาผู้ชายแบบนี้เข้าบ้านแต่ถูกพระเอกขวางแล้วยังผลักจนล้มถามนิ่งๆว่าชีเป็นตัวอะไรคิดจะตบผู้หญิงตัวเองหรอตั้งแต่เข้าบ้านนี้มาก็รังแกนางเอกทุกวันละสิโหดมากว่าแล้วก็ลงไปนั่งจ้องหน้าด่าว่าให้เก็บของออกจากบ้านนี้ไปซะจิกแรงทุกคำชอบมากความปกป้องนี้นางเอกเถียงว่าไม่ต้องพระเอกก็ไม่สนใจสั่งคนเอาของไปไว้ที่ห้องนางเอกเลยพอนางเอกด่าก็บอกทำไมแต่ก่อนอยู่บ้านชาวประมงยังนอนด้วยกันทุกคืนนางเอกนอนไหนพระเอกก็จะนอนนั่นนางเอกส่วนว่าถึงขั้นนี้แล้วยังคิดว่าเรามีโอกาสอีกหรอพระเอกไม่ตอบอะไรอุ้มนางเอกพาดบ่าแบกขึ้นบันไดไปเลยโอ้ยพระเอกทำดีมากถังเจ๋อเดินมามองแบบใส่ตาแค้นๆอีกแล้วพระเอกพานางเอกมาถึงห้องแล้วก็บังคับถามว่าที่เกลียดตัวเองแบบนี้เพราะพ่อหรือเพราะเป็นคู่มั่นถังเจอแล้วถึงได้ตีตัวออกห่างฮะนางเอกเถียงว่าก็ทั้งคู่พระเอกเลยถามว่าถ้างั้นทำไมต้องมั่นกับถังเจอนางเอกก็ยังบอกให้พระเอกพูดก่อนสิว่าพ่อนางเกี่ยวอะไรพอพระเอกไม่ยอมพูดนางเอกเลยจ้องตาบอกว่านางเต็มใจมั่นกับถังเจอเองตอนนี้ยิ่งมั่นใจว่าคิดถูกที่สุดพระเอกใส่ตาเจ็บปวดถามว่าถึงถังเจอมันจะมีแผนอื่นนางเอกก็ยังยินดีงั้นหรอนางเอกส่วนว่าแล้วพระเอกไม่มีแผนหรือไงที่พ่อเป็นแบบนี้ก็เพราะพระเอกอยากได้หงฟูไม่ใช่หรอคราวนี้พระเอกโมโหจัดดึงนางเอกมาจูบอย่างแรงแล้วบอกผิดแล้วที่เป็นแบบนี้ก็เพราะอยากได้ตัวนางเอกต่างหากกรี๊ดถังเจ๋อหลอกให้เซิงไปตามนางเอกบอกว่าเสียงปวดท้องหายตัวไปแล้วนางเอกเลยรีบตามไปดูพอเห็นเสียงปกติดีก็หันมาดุเซิงว่าโกหกทำไมจนเซิงร้องไห้บอกน้องเปล่าถังเจ๋อเป็นคนบอกทั้งหมดนางเอกได้แต่ขอโทษรีบง้อเซิงใหญ่พระเอกตามมาเห็นก็เรียกเสียงไปปลอบน้องมีงอนเพราะพระเอกไล่ออกมาจากบ้านพระเอกก็บอกใช่ที่ไหนนี่ตามมาอยู่ด้วยแล้วไงแล้วยังเรียกเซิงมากอดอีกคนพอพ่อกอดนี่หยุดร้องเลยค่ะลูกพ่อมากพระเอกบอกให้พูดกับแม่ดีๆเพราะแม่ขอโทษแล้วบรรยากาศน่ารักมากๆนางเอกอมยิ้มเศร้าแล้วก็พาเด็กไปนอนนางเอกอ่านนิทานให้เสียงเซิงฟังถังเจอมาเคาะประตูขอคุยด้วยแต่นางเอกบอกว่าเด็กๆหลับแล้วไว้คุยพรุ่งนี้ดีกว่าถังเจ๋อมาขอโทษที่ให้เซิงโกหกบอกว่าเป็นห่วงนางเอกบอกว่าไม่เป็นไรแต่อย่าเอาร่างกายเสียงมาพูดอีกถังเจ๋อยังบอกว่าจะช่วยนางเอกด้วยการแต่งงานเร็วๆเพื่อหงฟูนางเอกบอกขอบคุณแต่ไม่ต้องการแต่งงาน2 คนต้องรักกันแต่นางเอกไม่ได้รักมันเรื่องแบบนี้นางเอกก็เจอมาเยอะแล้วถ้าผ่านไปไม่ได้ก็คงไม่ใช่นางพระเอกได้ยินทั้งหมดเดินมาแทรกทุกคนบอกว่าจะไปนอนถังเจ๋อด่าว่านางเอกเป็นคู่มั่นพระเอกก็เย้ยว่าแต่งงานได้แล้วค่อยมาว่ากันนะแล้วก็บังคับนางเอกเข้าห้องปิดประตูใส่หน้าไปเลยสมนางเอกจะดิ้นพระเอกก็อุ้มมานอนบนเตียงสั่งให้ปิดไฟนอนอุ้มเก่งว่าแล้วตัวเองก็เอาหมอนมาวางข้างพื้นตรงข้างนางเอกแล้วนอนกอดเสื้อนอนเฝ้าอย่างนั้นแหละ
นางเอกทำเป็นตึงแต่ที่จริงก็นอนหันข้างมาทางพระเอกนี่แหละนะเด็กๆก็นอนข้างๆน่ารักมากสักพักพระเอกก็แอบเอื้อมมือมาจับมือนางเอกไว้หลับไปช่างอบอุ่นละมุนเวอร์มากนางเอกตื่นมาอีกทีพระเอกก็ไม่อยู่แล้วพระเอกเข้ามาดูพ่อนางเอกกลางดึกไม่เข้าใจว่าทำไมยอมรับว่าฆ่าพ่อตัวเองแล้วยังโอนหุ้นให้ตั้งมากมายหูจืดเข้ามาถามว่าเข้ามาดูแลฆาตกรแบบนี้ทำไมแล้วยังไม่อธิบายให้นางเอกฟังอีกพระเอกก็บอกเรื่องราวยังไม่กระจ่างต้องรอพ่อนางเอกฟื้นมาก่อนถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ต้องจับตาให้ดีเพราะคนร้ายมันต้องคิดลงมืออีกแน่ๆที่จริงถังเจ๋อมันแอบติดเครื่องดักฟังไว้แล้วพระเอกก็บังเอิญเห็นเข้าเพราะเหยียบกิ๊บติดผมเด็กๆเลยก้มลงไปหยิบบทมันต้องส่งแบบนี้สิคะแล้วพระเอกก็มานั่งกินเหล้าดักรอถังเจ๋อพอเห็นมันเดินมาก็ถามว่าดึกแล้วจะไปดูพ่อนางเอกอีกหรอมันถามกลับว่าทำไมกลัวทำร้ายพ่อนางเอกหรือไงถ้าเป็นมันจริงๆพระเอกจะทำยังไงมีหลักฐานหรอพระเอกก็บอกว่าก็ให้เรียบร้อยหน่อยก็แล้วกันจะฆ่าก็เอาให้ตายจะได้ยืมมือมันแก้แค้นถังเจ๋อหงุดหงิดบอกว่าจะทำให้พระเอกหายไปจากบ้านนี้ให้ได้ส่วนนางเอกก็เป็นคู่มั่นมันพระเอกลุกมาส่วนว่านางเอกเป็นผู้หญิงของตัวเองต่างหากถังเจ๋อบอกว่านางเอกอยู่กับพระเอกก็มีแต่เจ็บเท่านั้นพระเอกจ้องตาด่าว่าแล้วแน่ใจได้ยังไงว่าอยู่กับแกแล้วนางเอกจะไม่เจ็บปวดแต่ว่าทั้งหมดนี้นางเอกมาแอบได้ยินหมดแล้วนางเอกชักสงสัยว่าถังเจ๋อเกี่ยวข้องอะไรกับการที่พ่อป่วยไหมแต่นางก็ไม่มั่นใจเพราะถังเจิงไม่มีเหตุผลต้องทำแบบนั้นแล้วนางเอกก็นัดทนายออกมาเจอทนายเอาสัญญาให้ดูว่าพ่อนางเอกอยากโอนหุ้นแล้วยังบอกว่านี่คือสิ่งที่ติดค้างไว้แต่ตอนทนายจะกลับถังเจิงก็สวนเข้าไปแล้วบอกให้พ่อนางเอกกินยามีเบาะแสแล้วนางเอกกลับบ้านมาเห็นเสียงเล่นอยู่คนเดียวพอถังเจิงมานางเอกก็พุ่งไปขวางทันทีแบบไม่รู้ตัวถังเจิงปรี๊ดลากนางเอกมาคุยกัน2คนถามว่าทำไมต้องกลัวตัวเองด้วยสายตาโรคจิตมากนางเอกพยายามบอกว่าเปล่ามันก็บอกว่าพฤติกรรมนางเอกชัดเจนหมดแล้วพูดว่ามันยอมเปลี่ยนมาทำงานแผนกอายุรกรรมเพื่อเสี่ยงยอมทิ้งศักดิ์ศรีไปขอร้องหมอกลัวยอมทะเลาะกับแม่ทำเพื่อนางเอกมากมายมันสู้พระเอกไม่ได้ตรงไหนทั้งทำร้ายนางเอกทำให้เสียใจแล้วยังเก็บไว้ข้างตัวอีกนางเอกรักมันไม่ใช่หรอนางเอกเลยด่าว่าที่มันทำไม่ใช่เพื่อนางเอกสักนิดแต่เพื่อความยึดติดในใจมันต่างหากก็แค่เสียใจที่เลิกกันเลยพยายามแย่งนางเอกกลับไปแต่นางเป็นคนไม่ใช่สิ่งของถังเจิงไม่ยอมรับแต่นางเอกส่วนว่ารักแบบไหนเอานางเป็นของแลกเปลี่ยนกับพ่อพูดว่าความรักไม่ใช่การแลกเปลี่ยนถังเจิงบ้าไปแล้วบอกว่าไม่ลองจะรู้ได้ยังไงก่อนพยายามจะขืนใจจนนางเอกคว้าขวดแก้วมาปาจนแตกแล้วขู่ถังเจิงมันบอกว่านางเอกกลายเป็นคนใจร้ายไปแล้วนางเอกส่วนว่านางไม่เคยมีความรู้สึกชายหญิงให้เลยถังเจิงจิตไม่เลิกบอกว่าพวกนางเอกไม่มีวันลงเอยด้วยดีได้เดี๋ยวนางเอกก็ต้องกลับมาหามันที่จะเป็นพ่อที่ดีให้เด็กๆแล้วหาไข่กระดูกมาให้ก่อนเดินออกไปพระเอกเข้ามาเจอนางเอกถือเศษแก้วมือสั่นเดินก็เกือบล้มโถพระเอกค่อยๆอุ้มนางเอกมานั่งแล้วก็ทำแผลที่โดนแก้วบาดที่มือให้พระเอกถามว่าที่เสี่ยงต้องการไขกระดูกไปเพื่ออะไรเพราะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดใช่ไหมโหฉลาดนางเอกอึ้งที่พระเอกได้ยินรีบสะบัดมือบอกว่าพระเอกไม่เกี่ยวพระเอกถามว่าตัวเองไม่เกี่ยวแล้วถังเจ๋อล่ะถังเจ๋อเป็นพ่อเด็กแล้วทำไมใช้ไขกระดูกไม่ได้ลุกขึ้นยืนบอกว่าจะช่วยหาไขกระดูกให้เองบอกมีช่องทางนางเอกได้แต่คิดว่าเรื่องเละเทะวุ่นวายแบบนี้พระเอกไม่รู้ความจริงไปเลยจะดีกว่าคืนนั้นนางเอกมานั่งคุยกับพ่อบอกว่าสัญชาตญาณบอกนางว่าพระเอกไม่ใช่คนร้ายหรือว่าจะเป็นถังเจ๋อกันแน่แล้วบอกให้พ่อรีบฟื้นมาบอกความจริงนางทีพอดีพ่อเริ่มกระดิกนิ้วได้นางเอกเลยรีบเรียกหมออาการพ่อนางเอกดีขึ้นแล้วค่ะถังเจ๋อที่แอบฟังน่าเครียดคิดว่าพ่อนางเอกตายไปซะดีที่สุดนางเอกจะได้ไม่รู้ความจริงและเป็นของมันตลอดไปแล้วมันก็มาผสมยาเตรียมไว้ก่อนจะไปสับเบรกเกอร์ลงจนไฟดับทั้งบ้านนางเอกใช้มือถือเดินออกมาแต่พระเอกรีบพุ่งตัวมาดึงนางเอกหลบข้างประตูโอ้โหกรี๊ดทั้งลุ้นทั้งเขินพระเอกกลับมาสภาพหน้ายับฟกช้ำอีกแล้วแต่ตอนที่ดึงนางเอกมาหลบก็เห็นถังเจ๋อค่อยๆขึ้นบันไดไปในความมืดพระเอกลากนางเอกออกไปแล้วพานางเอกไปใส่หูฟังบอกว่าถังเจ๋อแอบติดตั้งเครื่องดักฟังในห้องพ่อนางเอกก็เลยได้ยินถังเจ๋อโทษพ่อนางเอกที่ไม่รักษาสัญญาเรื่องมั่นแล้วยังสารภาพเรื่องทั้งหมดว่ามันทำเองมันไม่ได้อยากฆ่าพ่อนางเอกหรอกแต่ถ้าฟื้นขึ้นมานางเอกกับมันก็คงไม่ได้อยู่ด้วยกันมันขาดนางเอกไม่ได้มีใครขัดขวางต้องตายนางเอกเพิ่งรู้ว่านี่คือแผนที่พระเอกล่อจับถัง
งเจ๋อพอได้ยินว่ามันจะลงมือนางเอกก็วิ่งลงจากรถเข้ามาเลยโชคดีที่หูจื่อห้ามมันไว้ทันนางเอกตบหน้ามันไปทีนึงแล้วขอร้องพระเอกให้รอข้างนอกก่อนพระเอกยอมไปรอหน้าห้องส่วนนางเอกก็ถามถังเจ๋อเสียงดังว่าทำไปเพื่ออะไรมันบอกว่าไม่อยากเสียนางเอกไปมันเป็นบ้าตั้งแต่เห็นนางเอกแต่งงานกับพระเอกจนนางเอกด่าว่าแล้วเป็นเหตุผลให้ทำร้ายพ่อนางหรอตั้งแต่ที่ถังเจ๋อเลือกจะเลิกกันเรื่องเราก็มีจุดจบแล้วถังเจ๋อเป็นบ้าบอกว่าเราเกือบได้อยู่ด้วยกันนางเอกก็เลยส่วนว่าพวกเราไม่มีทางเป็นไปได้พระเอกนางเอกทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่รักแต่มันไม่ใช่ถังเจ๋อพยายามอ้อนวอนขออยู่ด้วยกันตลอดไปนางเอกก็ประกาศตัดขาดบอกว่าจะยกเลิกการมั่นเรื่องเข้าคุกแล้วแต่พ่อแต่นางเอกไม่มีวันให้อภัยที่มันทำร้ายพ่อเด็ดขาดแล้วก็บอกว่าไม่เคยรักมันเลยตอนจะเลิกกันนางโล่งใจมากที่มันไปเมืองนอกเพราะที่ผ่านมารู้สึกผิดมาตลอดที่หลอกใช้ความรักของมันถังเจ๋อก็ยังถามว่าหลอกใช้ต่อไปไม่ได้หรือไงนางเอกถอยหนีบอกให้มันไปซะในที่สุดนางเอกก็เดินออกมาถามพระเอกว่าทำไมต้องทำเพื่อนางทั้งที่พ่อมีส่วนการตายกับพ่อพระเอกพอดีหมอโทรมาแจ้งว่าเจอไขกระดูกที่ตรงกันแล้วจนนางเอกดีใจมากพอวางสายนางเอกก็รู้เลยว่าพระเอกเป็นคนหามาให้พระเอกไม่ยอมบอกว่าหามาได้ไงนางเอกเห็นแผลเต็มหน้าก็ถามถึงพระเอกรีบบอกว่าแผลพวกนี้ไม่เกี่ยวแล้วจะเดินกลับนางเอกรีบกอดพระเอกไว้จากข้างหลังบอกขอบคุณมากเฮ้ยกว่าจะกอดกันได้คืนนั้นปู้จิงหยางที่หายไปนานโทรหาหวนลี่ถามว่าสนใจมาร่วมมือกันปะวันต่อมานางเอกพาเสี่ยงมาเช็คเลือดน้องกล้าหาญมากบอกว่าพระเอกสอนไว้ลูกผู้ชายเสียเลือดได้แต่ห้ามร้องไห้โถแต่ตอนนี้ก็แค่เตรียมตัวก่อนผ่าตัดเท่านั้นนางเอกหันไปคุยกับหมอแป๊บเดียวเสียงก็หายตัวไปปู้จิงหยางลักพาตัวทั้งแม่ทั้งลูกไปค่ะแล้วก็ใช้เหวินลี่เป็นนกต่อนางเอกฟื้นมาเห็นลูกถูกมัดหลับอยู่ก็เป็นห่วงรีบดิ้นไปหาทั้งที่ตัวเองก็ถูกจับมัดกับเก้าอี้ปู้จิงหยางเข้ามาหัวเราะใส่หน้านางเอกก็ด่าเลยว่าจับเด็กมาทำไมไม่กลัวติดคุกหัวโตหรอมันโมโหที่นางเอกยังนิ่งอยู่ได้ก็หงุดหงิดบีบคอนางเอกว่าทำไมพ่อถึงได้รักทำไมมันถึงสู้ไม่ได้ทั้งที่ทำเพื่อที่บ้านมาตลอดอ้อยยังไม่รู้ตัวเนาะแล้วก็หาว่าที่ทำเลวก็เพราะถูกพ่อกับนางเอกบีบคั้นแล้วมันก็โทรไปบอกพระเอกว่าเมียกับลูกแกอยู่กับฉันไม่นานพระเอกก็บุกมาหาปู้จิงหยางจับนางเอกมัดปิดปากขังไว้ในรถพระเอกเอาสัญญาหุ้นโยนไปให้มันก็ยังบอกว่าหุ้นนี้ต้องเป็นของมันอยู่แล้วที่จริงมันอยากให้นางเอกตายพ่อจะได้เลิกลำเอียงเข้าข้างแล้วมันก็มาซ้อมพระเอกหาว่าทำให้ไม่มีบ้านอยู่แล้วไล่แม่มันออกพระเอกสู้กลับแต่มันเอาเสียงมาขู่พอดีถังเจ๋อวิ่งตามมามันก็เลยหนีไปแต่จุดไฟใส่รถที่วางระเบิดเอาไว้นางเอกพยายามทำท่าให้ทั้งคู่หนีไปซะพระเอกไม่ยอมแพ้เอาไม้เบสบอลมาทุบกระจกจนแตกส่วนถังเจ๋อวิ่งไปหยิบก้อนคอนกรีตหันมาอีกทีรถก็ระเบิดไปแล้วถังเจ๋อช็อกแทบเซแต่แล้วพระเอกก็เดินอุ้มนางเอกออกมาจากรถท่าโคตรเท่โอ้ยพ่ออย่ามัวแต่เท่รีบไปโรงพยาบาลก่อนพระเอกกุมมือนางเอกเลือดท่วมพานางเอกเข้าโรงพยาบาลส่วนหูจือไปช่วยเสียงแล้วพาไปโรงพยาบาลแล้วเช่นกันหูจือกำลังให้การกับตำรวจเอาผิดปู้จิงหยางพระเอกเป็นห่วงนางเอกมากรับบทขนเฝ้าหน้าห้องผ่าตัดอีกแล้วถังเจ๋อวิ่งตามมาหลังทำเรื่องก็น่าเครียดอีกคนพยาบาลวิ่งมาตามญาติเสียงที่กำลังผ่าตัดบอกว่ามีภาวะเลือดจางต้องการเลือดด่วนต้องการกรุ๊ป A หรือ O พระเอกรีบบอกว่า A ตัวเองให้ได้แต่พยาบาลบอกว่าถ้าเป็นพ่อทางสายเลือดก็คือไม่ได้เด็ดขาดเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเสี่ยงเป็นมะเร็งอยู่แล้วจะเสี่ยงมากถ้าพลาดมีอันตรายถึงชีวิตพระเอกรีบบอกว่าเป็นพ่อแค่ในนามแล้วฝากถังเจ๋อดูแลนางเอกหน้าห้องผ่าตัดด้วยถังเจ๋อต่อสู้กับตัวเองหนักมากสุดท้ายก็วิ่งไปตะโกนบอกพยาบาลว่าให้ห้ามพระเอกต่อยไปทีนึงแล้วก็บอกไม่ได้ตัวเองกรุ๊ป O บริจาคได้เช่นกันจนสุดท้ายต้องยอมบอกว่าพระเอกเป็นพ่อแท้ๆของเด็กแล้ววิ่งไปให้เลือดพระเอกชะงักน้ำตาไหลคิดถึงคำพูดของเด็กๆกับที่นางเอกเคยพูดถึงพ่อเด็กแล้วก็ร้องไห้เลยโอ้โหกว่าจะรู้ความจริงจะจบอยู่แล้วพระเอกนั่งซึมหน้าห้องผ่าตัดหวนลี่ก็มาอีกแล้วคราวนี้ชิมาลาว่ะพระเอกหันมาพูดว่ารู้ไหมเกือบทำให้เมียกับลูกพระเอกต้องตายต่อไปนี้อย่ามาปรากฏตัวต่อหน้าอีกหวนลี่ร้องไห้ขอโทษแต่พอดีนางเอกผ่าตัดเสร็จออกมาพระเอกก็สนใจแต่นางเอกแล้วตามรถเข็นไปเลยหวนลี่ตัดสินใจโทรหาตำรวจแล้วก็ขอมอบตัวด้วยตัวเองเอาเรื่องนี้มีตำรวจด้วยเหรอแก พระเอกนอนเฝ้านางเอกไม่ห่างคิดถึงที่เด็กๆพูดว่าถูกไล่ออกจากบ้านที่นางเอกต้องเลี้ยงลูกมาคนเดียวพอนางเอกลืมตามาก็บอกว่านางไม่เป็นไรแล้วทำไมถึงยังร้องไห้อยู่อีกแล้วรีบถามถึงเสียงพระเอกน้ำตาไหลบอกว่าลูกไม่เป็นไรแล้วนะนางเอกก็เลยรู้ว่าพระเอกรู้ความจริงหมดแล้วพระเอกบอกว่าหมอคอนเฟิร์มแล้วว่าเสียงผ่าตัดไขกระดูกจนปลอดภัยก่อนจะกอดนางเอกไว้แน่นมากร้องไห้ไม่หยุดบอกขอโทษที่เพิ่งมารู้ความจริงเอาป่านนี้นางเอกก็ร้องไห้กอดพระเอกแน่นเหมือนกันแล้วตบหลังพระเอกปล
ลอบใจเบาๆไม่หยุดโอ๊ยฉันเศร้าตามเฉยพระเอกพาเสียงมานั่งเล่นแล้วถามว่าถ้าพ่อเก่งกาจเหมือนหุ่นยนต์ปกป้องแม่กับเสียงได้จะยอมรับไหมเสียงก็ตอบเสียงเล็กเสียงน้อยว่าจะลองพิจารณาดูก็ได้ส่วนพ่อนางเอกฟื้นแล้วจริงๆนางเอกพาพ่อกับเด็กๆมาที่เรือประมงพ่อยืนยันจะมาให้ได้บอกว่ารอมา20 ปีแล้วก่อนจะตะโกนขอโทษแม่พระเอกพูดว่าตอนนั้นโรงงานเกิดปัญหาจนต้องปลดพนักงานบางคนมีคนที่โกรธแค้นบุกมาทำร้ายพ่อพระเอกช่วยรับมีดแทนให้ก็เลยต้องตายพ่อนางเอกเป็นหนี้ชีวิตนี่เองที่จริงตอนนั้นพ่อก็บาดเจ็บฟื้นมาอีกทีแม่กับพระเอกก็ย้ายไปแล้วที่ผ่านมาพ่อพยายามตามหาทั้ง2 คนมาตลอดแต่ก็ไม่เจอแม่พระเอกเสียใจไม่อยากจะให้อภัยแต่แล้วเด็กๆก็วิ่งมาเคาะประตูเรียกคุณย่าบอกว่าคิดถึงมากในที่สุดแม่พระเอกก็ยอมออกมาหาหลานๆแล้วบอกพระเอกให้เรียกสะใภ้กับครอบครัวมากินข้าวเฮ้ยลงเอยไปได้ด้วยดีกลางดึกพระเอกนางเอกมาดื่มเบียร์กัน2 คนหลังเรือพระเอกอยากสารภาพรักแบบน่ารักมากนางเอกก็แกล้งใหญ่หลังจากที่รู้ว่าที่จริงพระเอกแอบรักนางมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันแล้วที่จริงพระเอกแอบไปตามหานางเอกด้วยนะแล้วพอนางเอกกลับมาหลัง6 ปีดันมาพร้อมสัญญาบ้าๆบอพระเอกก็เลยขึ้นมากนางเอกขำแซวว่าหลงรักผู้หญิงแค่คืนเดียวง่ายไปปะพระเอกรีบบอกว่าไม่ใช่เรา2 คนมั่นกันตั้งแต่ในท้องตั้งหากนางเอกเดินไปดูวิวคนเดียวพระเอกก็เดินมากอดจากข้างหลังบอกว่าต่อไปนี้อย่าแบกรับอะไรไว้คนเดียวอีกให้พระเอกได้ปกป้องนางบ้างจนนางเอกถามว่าที่ดีกับนางขนาดนี้เพราะลูกใช่ไหมพระเอกเลยดึงนางเอกมาจ้องตาบอกว่าเป็นเพราะพระเอกรักนางเอกตั้งแต่แรกก่อนจะกระซิบถามว่าที่นางเอกบอกว่ารักก็ไม่ได้โกหกใช่ไหมนางเอกจูบพระเอกกลับเบาๆจนพระเอกยิ้มน่ารักบอกว่าห้ามกลับคำนะต่อไปนี้จะเกาะติดนางไปตลอดชีวิตแล้วก็จูบนางเอกอย่างโหยหาบอกว่าเรามาแต่งงานกันเถอะนางเอกหัวเราะบอกมันง่ายไปพระเอกก็บอกว่านี่ไม่ใช่การขอแต่งงานอย่างเป็นทางการซะหน่อยก่อนจะจูบกันต่อแบบหวานมากๆไม่นานนางเอกก็มาหาพระเอกถึงห้องทำงานเพราะได้ข่าวว่าพระเอกจะขึ้นชกกับหวังเฉียนหวังแชมป์โลกที่โหดมากนางเอกเป็นห่วงสุดๆแต่พระเอกกอดนางเอกแล้วก็จูบไม่หยุดบอกให้เชื่อมั่นในตัวสามีหน่อยในที่สุดก็ถึงวันแข่งที่แท้หวังเฉียนหวังก็คือคู่ชกเมื่อ6 ปีก่อนที่พระเอกชนะแต่แล้วก็ถูกกล่าวหาเรื่องล้มมวยพระเอกออกมาแบบโคตรเท่หุ่นโคตรแซ่บแล้วก็มาส่งมินิฮาร์ทกับเด็กๆก่อนจะยิ้มให้นางเอกพอถึงเวลาชกพระเอกก็เริ่มก่อนท่าทางดีซัดมันแหลกแต่คู่ต่อสู้มันทำกันบ้านมาแก้เกมการชกจนพระเอกโดนรุมหนักเลยพวกจีนมุงตอนแรกๆก็เชียร์พระเอกอยู่ดีๆหลังๆกลับด่าว่าพระเอกไม่มีน้ำยาแล้วส่วนนางเอกดูพระเอกถูกรุมจนน้ำตาไหลลุกขึ้นยืนในที่สุดพระเอกก็ลุกขึ้นมาได้คู่ต่อสู้บอกว่าหมัดนี่สิแชมป์โลกแต่เจอพระเอกจระเข้ฟาดหางซัดเข่าเข้ากระโหลกจนชนะน็อกไปเลยจ้านางเอกร้องให้ดีใจที่6 ปีที่ผ่านมาพระเอกชกมวยใต้ดินเพื่อแม่ในที่สุดวันนี้พระเอกก็ชกมวยเพื่อตัวเองในแสงสว่างได้แล้วพระเอกได้เข็มขัดแชมป์คนใหม่พอนางเอกโผล่ขึ้นสังเวียนมาหาพระเอกก็ยิ้มกว้างอุ้มนางเอกหมุนตัวลอยดีใจแบบเด็กๆนางเอกน้ำตาไหลเพราะเป็นห่วงพระเอกมากพระเอกคุกเข่าลงส่งเข็มขัดแชมป์ให้เป็นการขอแต่งงานนางเอกน้ำตารื้นรับไปแล้วก็จูบพระเอกก่อนที่ทั้ง2 คนจะลุกมาจูบกันไม่หยุดเด็กๆก็วิ่งขึ้นมาหาด้วยความดีใจพระเอกนั่งลงถามเด็กๆว่าตอนนี้พ่อจะมีคุณสมบัติเป็นพ่อให้เด็กๆได้หรือยังก่อนหน้านี้พระเอกไม่ได้อยู่ข้างๆปกป้องทุกคนรวมทั้งแม่ด้วยพระเอกน้ำตาซึมถามเด็กๆว่าให้อภัยให้โอกาสได้ไหมเด็กๆถอยหนีใส่หน้าจนพระเอกเศร้าแต่นางเอกนั่งลงพูดกับตัวเล็กน้ำตาซึมว่านี่คือพ่อทั้งเสียงกับเซิงเลยเข้าไปกอดคอเรียกพ่อกันใหญ่พระเอกอุ้มเด็กๆขึ้นมาตัวลอยแล้วจูบนางเอกพร้อมบอกว่าขอบคุณโอ้ยในที่สุดก็ครอบครัวสุขสันต์ฉันละดีใจกับความรักของเขาทั้งคู่มากจ้าไม่นานนางเอกก็เอาโทรโข่งมาประกาศท่ามกลางฝนตกแถมยังใส่ชุดขาวเจ้าสาวบอกชาวบ้านว่าวันนี้นางเอกแต่งงานกับพระเอกเรียบร้อยได้เป็นสะใภ้หมู่บ้านแล้วนะหูจือกับเฟยรับบทหนักต้องจัดงานแต่งชุกและหูพร้อมโต๊ะจีน พอโยนดอกไม้เสร็จพระเอกก็ใช้โทรโข่งประกาศบอกรักส่วนนางเอกก็บอกว่ายังมีข่าวดีอีกเรื่องคือนางท้องแล้วพระเอกทิ้งร่มแล้วก็ดึงตัวนางเอกมาจูบแบบรักมากท่ามกลางชาวบ้านที่ดีใจด้วยรวมทั้งแม่พระเอกก็มองแบบปลื้มใจ ในที่สุดถังเจิดก็ไปมอบตัวกับตำรวจพร้อมโดนโทษจำคุกไป18 ปีข้อหาพยายามฆ่าและทำร้ายร่างกายส่วนพระเอกก็ขี่มอเตอร์ไซค์พาเจ้าสาวพร้อมลูกในท้องไปใช้ชีวิตกัน 4-5 คนพ่อแม่ลูกจบจ้าทุกคนเฮ้ยพี่ไตเก่าเจิงนี่ก็คือไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเรื่องนี้ดีงามตรงที่มันจบดีค่ะแล้วก็ฉากเสิร์ฟแฟนๆก็คือฟินเยอะมากเวอร์ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะไว้ไปรอเรื่องใหม่กันนะทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอตัดเข้าช่วงโฆษณาแป๊บใครอยากตามรอยซีรีส์ไปเมืองจีนสิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือครีมกันแดดนี่เลยทุกคนอยากแนะนำครีมกันแดดแอลลี่ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นของเขาดีมากคือว่ากุ๊กไก่เนี่ยนะใช้ตั้งแต่สมัยก่อนเมืองไทยไม่มีขายต้องฝากเพื่อนหิ้วมาจากญี่ปุ่นน่ะเดี๋ยวนี้นะซื้อง่ายขายคล่องเพราะว่าแอลลี่ไทยแลนด์เขามีขายใน Shopee จ้ากดตาม description นะหรือว่ากดที่รูปถุงช้อปปิ้งเลยก็ได้นะทุกคน